เรียนคำบวยป่าวินะเรียนนุ่งเล่เรียนมากี่บังเพียรส่งเตียนตานขัดอาจูขิตุตักเตอาขันีนะโอตุบาคาอินะเสียส่วนนึงองค์แล้วแล้วตุนลิมพาจีน่าตุนยังไปแค่เปล่าลิมพาด่านเดี๋ยวไปฮิดินกักกิงไอสุนปาอิจัดป่าดีของเตียนตันเปียกดีทุปีน่ะอาปามเปียกเรียนตักเจ้าไงควักกินจะจินเมลโลโมไอ้ยังตัวนี้นะตัวป่ากว่าจะนะทุปีตักตัวนี้กี่กงเดียงปัสเซียนข้าเสียงทนตัวนี้เฮียอีทุสินดีจิตยามอเสียนโทนาตกใส่กะลุงซิมซงมาเฮียเสียนโทนาของกิหลักปะสัตเวนมอตัวด่านขัดเทียนจินอมสายนะหุ่นสุงะอีเกนตอมเกนตะแลงตำเกนตะแลงอีเกนปุ๊บเจ็บเตะเละจุยเทดีจงอินกี่อาเกนที่ป้าจงอ่างไงดีมีปีเตนะเตลเทนะเตลเทนะอินเนียอิสัตเทดีนะตัวปันทวงเปียกนะดีนะยากัตักละมาเฮียป่าคูบจวงเด็กตะกินปัสเซียนเคียงอาบนางในสักดินเจสมินโตเจ้านี่ไงล่ะมั้งทุกเห็นนานี่แหละวางเลียนเต้าป่าเยซูกับปัสเซียนนังมันนิปีนีเตเต้าป่าตุอินโอโนเวนบาคาดิ่งเต้าป่านิปีนมาสาเตนงะสักมันนะตัวลงดำนาถูกงโกฮีเต้าป่าตูขสุงินเต้าป่าเสียป่าอินโอเสียนทูนาตกิไซเต้าป่าทูเตนตานางเปียกนาดิ่งเตะนังมาขสยังทูอินเต้าป่านตะปาอมปีอิลลาอาสังไงมีเตเลปอลปีมีเตอาดิ่งนุนตังนักสุเทนาดิ่งทวางเปียอินจินวางเลียนเต้าป่าเยซูนมินโตถูกงเงโนฮีนัวไม่เลยของกี่ก็ง่ายๆใครถึงจะของกาละนัวเป็นไหมเปอร์เซ็นต์อะไรปีน่ะตัวกว่าจะน่าตั้มปีตักเตะอีละตัวกี่ตัวป้ากว่าจะน่าจะปีตักยังอาทิตย์นั้นยินตัวนี้นะเบียกนาตัวนี้อีสิ่งที่ทุกเป็นเสียงโทนาอย่างต่างกันมาเบียกนาแล้วเบียกนาเสียงโทนาทุกปีตักทุกปีหมักมาอยู่ตัวนี้สิอะไรเสียงโทม้วนส่งตัวนี้เอาออกสักลาโทนาจะเป็นเบียกินตอกใส่เบียกนาตอกใส่เรามีเต้นเบียกนากิทุกปีสักมาอีปุยปาเต้จงเบียกดีนะจงอินมัวสางของสวงปีของไอ้จงอาตัวของนะจงอินอาจจะตะโกบังเป็นแบบตุยเสลีจะเป็นกมัวตุงมัวสางเป็นอะตุยเสลีเนี่ยปีตะกมินะเอามาสเตไว้เพย์เตจินะเสียลปีโตนับใหญ่กูขังตักเตเสียลตุลมากิขาเทนอนโลเสียลปีตาตะกุมสิมานับใหญ่ตักเตสวงปิลุกก็จะว่าสวงอเลียนมาขัดเขาคุมวัวบุ้มบ่มินะสวงตุจากสวงนี่นะตัวจงอากิเปียฮีจีบังดานาอีกข้อก็อีกมาอีปัสปีเตเป็นเบียกเปียงนาปีสักเตหิลำกัตเทียอายังอีเบียกเปียงนาแค่เป็นอามานิปาลวินเบียกนาแค่เป็นปัสเซียนอะไรยังเบียกเปียงนาแค่เป็นมันปาโลเบียกแค่เป็นเบียกแค่เป็นอามันไม่ปาโลไอ้มันตัวนี้นะนุ่งนะอีเกนนาเฮียเสียคูปินนาลายกิลองเกนะนาลายก็จะเป็นอีเบียกเป็นอะไรกิลอามันตักไตนะองเกนองเตลแค่ตัวก็แต่เบียกนะอันนี้มีเตคริสเตียนเตนะมีเตมาอย่าลิมป้าสวงดีเขาขัดส่งวิลมากี่บวนตัวแล้วเสียส่วนนี้อาทิตย์โตเป็นองเกนะแต่เจ้านาตัวนี้นะเกณฑ์เนี่ยเสียนโทนาจีเป็นทุปีมาปัสเซียน
เป็นเสียงทูมาไม่อาเทสโลนิกาเลียนงานแนวสอนมีละทุมาซิมเล้งนะอีเวกปีนักซิมเทตัมโมเทสโลนิกาเลียมาซาเลียนงานแนวสอนมีละทุมาอีเวกปีนอิซิมเทเดียนบสักนาเปียปเสียนมาอินโนเตเข้มเปิลหงเสียงทูสักตาเฮนโนเตลุงซิมนาคาเลนาปุ่มปิวอีปัสเซียไอตัวไปเยซูคริสต์ทรงไปกีกเจียงอินหมอสักนาโตนักที่เปิลนาดีงุนหงเกมตาเห็นจิซิวสวีนาตัวนี้นะเบียกเปียงนาก็จีเป็นเบียกเปียงไอเปียกตักเตะจานนี่นะป้าเด็กมังเป็นอามาอีเจียขัดตรงสวกเลยวินาทวงเงินนี่เป็นข้านี่ชั่วโมงจินฮาเลลูยาฮาเลจะอามาละมากี่ตัวเราดีลาวินข้านี่ชั่วโมงจีเป็นอาดังเกนนักเคลวินามีเป็นลุงซิมปุ่มปีขาจะเสียบ่ลุงซิมปุ่มปีขานาลุงซิมนาเขานาปุ่มผิวตัวป้าจีช่วงไปกินจังหมอสังน้ำเราได้จีบังอินอีปุ่มปีลุงซิมขาให้เต็งตรงไปนะหิวะฮิตงาตัวนี้นะฮีอีหลายเสียงทูอีสิมนะเอเตเป็นเบียกนะลุงซิมปุ่มปีขาตอเบเนียเตอีลำเละตัวนี้ตัวเบียกนะอีลุงซิมปุ่มปีขาแต่เสียงทูชิดเสตาเบียกนะดีนะบังดานินอันนี้เจลมังมูนาเลียนดีอันนี้อุกยาตาซิมเลงนะอีเบียกปานะเสียงทูอีจีที่มังมูนาเลียนเนี่ยก็ไอซิมตักเจ้างนะที่มังมูนาเลียนในเวียดสุงะข้ากุกเจ้าตันเองกันนิงลีเตจิโมข้ากุกเจ้าตันเลยกันนิงลีเตหินะข้าข้าสุงเข้มแบบมิดตั้งต่อสุงอพวกกิดิมแต่น่ะอามาเตะองจากเจน่าบางเกณฑ์นั้นเจออาข่าวเตนอาหมายอยู่มาขานีโตอาแค่ขานีโตแรงนะเอาไงเอาลายดีเอาดีบางเรียนตัวป้าเปอร์เซ็นต์เสียงทวีจะน้องจะไม่หิจิตัวจะสารฟิมเต้นจงเสียงทวีจีน่าสารฟิมเต้นน่ะป่าต่อน่ะเสียงโทน่ะต่อน่ะป่าต่ออีแต่มันตัวนี้อีปัสเซียนเป็นเสียงโทมาไม่จังเอ้ยอาเบเตจงเป็นอันนี้เลี้ยงลัวกอมดินเด็กลูกเสียงโทสินสนามดินตัวปังเบยเป็นตัวเสียงโทน่ะชุบพิมาตัวนี้เกณฑ์สุกเดียวตัวเสียงโทน่ะเป็นเบียกเปียงน่ะเสียงโทดินตัวปังเด็กก็เกณฑ์มาบางตัวนี้นะนี่ปุ่มปีอีลุงซิมขาป่าเด็กมังเป็นทุมเวตักเตะอาลุงซิมอาปุ่มปีขาอากิตนถ้ากระตาอากิตนเราจะลาวที่ตัวเดียนเทนเดียนอาปุ่มปีจอมมาเลยจงเดียงกุ้งเดียงเทเราดีอาลุงซิมน้ำมาเลยจงเดียงเทเราอาคายนวลต่างนั้นนาเซมนนเกลงเดียงเทเราดีมันตัวนี้ตัวหาเลือดทุมเวองจีตักเจ้าอาเดียนเป็นตุนาเลี้ยงเกี่ยวปีขัดเป็นกอตั้งมาไม่ใช่ไหมปงเป็นงอตัวเป็นตัวนี้ในเสียงทูปัสเซียนเบียงนามาสายนาเสียงทูนาอีกเห็นตัวตักเจ้าเทศนกาสงไอปุ่มปีลุงสิมขาตัวปาเยซูหมอสังนาองไปกิจเจียงินเสียงทูตรงนั้นดีเฮียมาเสียงทูโลเตเป็นมาเสียงทูก็มาองไปปีดีเป็นเสียงทูโลองละโลดีไอมันตัวนี้นะเสียงทูมากิสามีลำตัวนี้เทดินตัวนี้ก็ได้ฮีตัวขันนาอีปุ่มปีตอมเย็นนี่นะอุ่นเป็นต้องไปสุกเจียวเวทมินิสมเอาไปกินเกี่ยวกับปัจจุบันไม่เป็นไงลายตัวลายใต้ปุ่มปีลุงซิมิคาอาจจะนาไอ้ปุ่มปีขันนาปั่นมาสักอย่างตัวนี้นะไอ้ปุ่มปีปฏินะอิลุจังปันนี่อิลุจังปันนี่ปันพอดีอิลุจังปันนี่ปฏิแต่บางเต็งอมยามจีเล่ก็เล่นตัวมาซา
ก็เล่นตัวมาสาเลียนสมละขัดที่ฮะอันเอวขัดปันชุไม่สังอินตาเสียมสุกแรงหนาตัวนั้นฮิเตขัดปันลีจังเอาสิตักแต่เก๋มาอินจีเก๋มันต้องสิมสุกป่าเจ้าแล้วนึงนางไอ้ยี่เกมละตัวอีหลายเสียงทูเช็ดเป็นไอเตมาเดียเสียงทูกำตันนาตัวกำตันดีเตอีจุยดีก็เล่นตัวปอลปีเตแข่งปอลุนลายข้าใครส่งเทสโลนิกปอลปีเตแข่งอาเกนเนี่ยจะเป็นตักินนี่ไงสุดีอิรุจังปันนี่ปัจจัยนะก็เล่นตัวมาสาเลียนสอมเล่ขัดอันเอวขัดปันทุ่มจังเกมันคริสกำตัดบางมาบางอินโนเตอินส่งเกมากำตันนาบางอินนักำตาอุนนี่นะซิมสุขอมเลยหอยเวนต้มโตนักกำเด็กวงปุลักไปแล้วจินนับบันนี่นะซิมยังไงเลยโนเตอินเกยฮงพอกตอนจงอินกองหิลทูเข้มเปจุยนะฮิมานุนกองผัดมาฮีทุมนาปัสสาวะเตลูอินคริสไอฮีนุเมเตลูอินปัสสาวะไอฮีคริสลูอินปัสเซียนไอฮีจีอินโนเตนัทเทนดีงกัดฮีลีนาทุงเงินไอฮีอาทุยไอฮีจงอินลุสิลูคูอาคูปัสสาวะเตเข้มเปวินอามาลูคริสอดัยสักไอฮีงานนาซิมสุกเลงนะอายังอินทุงเงินนะฮีอาทุยไลจงอินนุเมอลุสินโลนุเมนะอลูอัปปัสสลอะไรสักไอตัวนี้สังเตนับปัสสลนาลูนัสิกยาทุงเงินในองลาซาไอองทุงเงินในองทุยเลยองอิลูอิสิกแกลอีปัสสลอะไรสักยาปัสสลอะไรสักปีข้อเบียกนักที่ขบดีเป็นอามาโนโลดานีงอไกเวแต่มันตัวนี้น่าจานมาจงนูฟงอินะเฮียเสียตอนผู้สินน่าสตักนุงเกนนะที่จงโอจิงตักเชียงอาเกนจงกักเกนนมาขัดที่มีเต้นที่เป็นอัตตะกาเจนเชียงลัวสินเต้นหวานกำตรงที่อาศิโลเต้นหวานบางตัวโลดิจิเป็นลายเชียงถูกส่งอมเลียนลบ่าอายังปัสเซียนทูอิมันนาดีไอ้เหี้ยแต่มันตัวนี้นะนาลูนับภาษานาได้สักหนุกแก่เลยเบียกเปียงนะช่วงเห็นนะนาลูนัสิเตดีไอ้ที่จีเป็นตัวนี้หลายเสียงตัวอิจักษาเตอากิบตัวสักเฮียงานะตางานะไอ้ยังเห็นช่วงเห็นไอ้เฮียทุยไอ้ที่จงอินอาลูสินเราอากูลงไม่เข้มเป็นภาษาภาษามินได้สักไอ้เฮียจ้าอาสัมเมตเลยสัมเมตตอกกี่บางอย่างสัมเมตเป็นปังของเป็นดอกตาเฉียนปานดองเกลไลนะนุ่มไม่เป็นนุ่มไม่กิจวัตรเดอักกิมัตตักจังสัมเมตตัวสักทีเช่นจุดสาดงอามินได้ไอ้เว้เบียกเปียงนายจังมีปีละกะปัสเซียนโตกิสยาอิอมตักจะอิลูอิสิติเป็นตัวเป็นทุพิมาหนังนั่นไม่กิจวัตรอาเซนเจียงอาเบียกนานอมจิตอุปานาเดชโลไอ้ลำตัวนี้ที่ต้องทุปีก็สมามาแต่เฮียก็เล่นตัวมาสาเลียนสมแล้วกันแนวสมมาตัวไอ้เจียงนั่นไม่นับภาษาเตอุกนาหน่วยอะเอาไม่นาอะลานาอุ่นจีวันตรงมีเตมูนาจีเดียวนั่นไม่เตนอาลูอาคูดีอากิโลมีจีตัวนี้นี่หลายตาเบียกเปียงนานนาลูน้องสิวันน้องแต่วันตรงมีเตมูนาจีเดียวอะไรตรงมีเตเลยที่ลายตองไปเสียแต่ไอ้เกเลยยุ่มนาขัดไปเปล่าห้างเปล่ามาโลนังวันตรงมีเตไม้ละตัวปลาจ่าตานับภาษาจ่าตามาในลำนาลูนัสิตักเสียงอินโมวันตรงมีเตน่ะดีกงสมามาเฮียตัวปานินขนาดตั้งตาเฮพี่เตกงอาชุนนี่แกนี่ละแกนซิมแกนตูตุงาลายเสียงตัวกะลีลาตั้งแต่เทปะเนี่ยที่วันตรงมีเตตาก็ใส่ลำแกนเทอย่างนี้โลตัวนู้นไม่เตะตัวป้าจ่าตาหน้าโตนาลูองสีนาเบียกินน้องไปว่าล้านองสักว่าทูน้องเอตุจะนาลูนัสตูจังบัวโม
วันตรงมีเต้นส่งหมู่นบังสมามันวันตรงมีเต้หมู่นาที่เสนาพี่สมามันก็วันตรงมีเต้หมู่นานุ่มเต้นอาลูวาคูดีวากิโลมาหิจิเบียกเบียกที่เป็นโมสังกัมเตเบียกเบียกน่าจะเป็นปัสเซียนตัวอักษรมาหิปัสเซียนตัวอักษรมาจะตุงลำตุงเบียกาตัวนี้ที่นางอัมตันนาแค่เบียกดาแค่เปลวตัวนี้นะให้เบียกเบียกนะทุกปีตักไหมตัวอากาศสวยนะมันก็ทุกปีก็สลมามาแล้วจังนะอาจจะมาฮิตูอันเดียวน้อมเอาขางเลยจิโอปอลุยนะฮิลูกคู่นะเบียกเบียกนะลูกคู่นู่นไม่ลูกคู่นะลูกสินะก็อันเดียวน้อมเอาขากาเลยจิลายตัวฮิเป็นทุกเซมสังเกตอันเดียวนำขนาดว่ามฮิเป็นมาแล้วฮิพอหลังจากมาแล้วพอหลังจากทุกปีเราของเจ้าเนี่ยรวมมาเลยจิปัสยันปอปีเตอาดิงินอาดังไงนะดังเปิงหม่อมต้วนเปิงมาเลยจีก็ปีเตเขียงโกเจียมเลยพังอยู่นะกระตังบ่าวหนูไล่ว่าอันนู้นก็เจียมเลยนาเต้วเทโลอาจารย์นู้นบางทีจะอันนู้นน่ะโดนเลยหนูทุกลักบงเวอาเจบังดานะน่าถูกล้างแล้วจริงๆมาให้ตัวเต้ที่ลูกขุกนาเป็นอันเดียวรวมมาเลยปอปีมีเต้ไงนาแล้วก็ที่บังไงนาดังผมตัวนี้เปลี่ยนมาเลยจีเวลวัลเราตัวนี้ลูกขุกนาคงบอกไว้แต่มันตัวนี้หนังลูกขุกขวาเบียกเปียงนาเปียทุเรศนาน้ำตักเต้ปัสยันหมายเสียงเท่าเบียกเปียงนาหิตัวปันธนาต่างตายแต่มันตัวนี้บ้านตรงมีเต้หมู่นาตรงนี้ที่ปอลปีมีเตมีดังองเนียวนัวมาองค์การกวนออกมาเลยปอลปีมีเตปอลปีเปอร์เซ็นต์ปอลปีเตอดีงินงี้นะดังเปล่าหมายที่ดังเบียกเปียงนาหน่วยเตอดีดังอมโนโลอาเซียนสร้างเป็นอาขันนาอันนี้นาจงมโลทุ่มนาจงมโลตัวปานมินทนาตั้งตายงวมสัสิเงเลยอีไหนจึงเดียวเลยเกี่ยวตายตรงตายข้างเราดีเกี่ยวไม่ต่อแต่เต้นนุ่มเมียตัวหาเกณฑ์ลายเล็กนะปีตาสุงหาเกณฑ์นะเป็นปีตามมัสอาเลียนชมแล้วทุ่มสวัสดิ์นุ่มเมียกิจนาสัมเพงนาคำเลยสวงมันพาเลยปวนหอยนะปวนสิลนาไอ้ปวนปลำกิจนาจีนไอ้เลวเลยปลำกิจนาก็จีเป็นตัวนี้นะไอ้เต้นส่งเอาวางเวยังไอ้ยังวางเจ้าพัศยันตัวกี้กันที่เป็กมาอะไรหัวรู้ไอ้พลมามีเตทุ่มโลเตกิจนาบังดานากิจรวมดีตัวปานเดนแล้วจ้าสุ่มสัมเพกบังเป็นเมเลนาหนาก็เสพลันนุ่มไม่ขัดเป็นนิสยาลานาเซนเชลงมันได้อาสัมเพกนาตัวมดังชูใส่อาสัมเพกนางตัวมดังอันนี้สิมาสัมพุงไหลค่อยๆเพกค่อยๆเจ้างาที่รู้เป็นสัมเพกขัดตั้มปีเบียเตอาตัวอาคูและคูเราตรงกัดเทคนเกียที่เบลบังอามองนับปีน่ะอาลูเต็งไปสุกไปตัวสมบูรณ์ดีเซนเดอแต่มันตัวนี้นะกิจนามันตักสิเป็นสัมเพงนาคำเดสวงมันพาเละปวนสิลนาจิตเตะตัวนี้ปวนสิลนาบังเป็นนี่ดังกงเกนาปุลปิตาไอเตเป็นปวนเสียงโชว์ปวนให้เป็นปวนลักกะให้เป็นตัวนี้บังเกินองเกนปานี่เดินตั้งแต่ปุลปิตงกะเทกานอนโลเทกจังที่บังเซลเราเป็นรังทางเต้นนี่เสียเลยอันนี้จังตัวนี้เป็นลุงน้ำกูเด็ดตามเอาที่บังเนี่ยแต่เกณฑ์จากที่บังเสียมันก็เจเลยอามันจงที่บังเสียแล้วครับอาศัยมาบังก็ต้องเสียเสียบางทีละอากิโลมุนาอียูนิฟอร์มของอินเดียนอาศัยมาไหมไอ้แกเลยนุ่งอาเตบังตั้งว่าเตบังเจนี่นะ
จินเป็นอากีพบลายโลอากีเกโกมาคอยตั้งอาบอลเฮียมลงที่มาโลเลี้ยงละตัดปีปีมันอาตุดานาอาตุงาเพียงนี่เปิดมาโลอนุสงาสวกอาตุจินเป็นแต่ตุบังดานี่เปิดมาเลยอนุสงาสวกกามูเกนอามุสิสกอนุสงาสวกกาโมอาศัยที่จะอะไรต่างๆกี่อย่างนั่นเองไอ้ยังตัวนักโอ้ยตักที่ของฟังสักว่าเป็นภาษาจีนถ้าเราหนุ่มเลี้ยงเตียงว่าเป็นตัวบางอย่างกิจน้ำมันโลเป็นตัวปานเด็กละวินตัวปานจะเรียกมาโปลุนปีตาเต้นนั่นเด็กเป็นละวินที่แจ้งนั่นตัวนึงนุ่มเต้นน่ะสวงมันคำสวงมันผ่าตกเสียมอยู่กี่ปีองค์กิเกนเขาเรื่องเบลคำของสวงมันผ่าของทุกปีสักมาก็สุมบอลาสวงบอลก็มาว่าอาจีมีสวงสันบังงูก็สวงบังเป็นอักกิเลยโจโลกาลัดลีกาลัดงาจุงบุดีอักฮิเทตัวเต้เป็นไปอัดเตงามันไอ้เจ้างาเก็บังสวงก็บอกจะอัดเตงของจังปันก็เจ้างากะลอมเต้ขัดบังขัดก๋วยเวลที่อาจจะให้สาจินองค์กากิก๋วยงามโลไอ้ยังตัวอาจารย์ไอ้อามันพาอากิใส่โลอีตุงเด็กตาหิดีจงปอลูเตปีตาเตนอเด็กหลวยหิลำจงอีพอดินตุนเดิงตัวบางดานี่นะกิเสบน้ำมันตักตัวอากิเสมเตเป็นนุ่มยาเต็มเตหุ่นไปละกิโลมาสมตัวบางเจ้บางอย่างจะเลยพัศยันอาลามินอมนุ่มเตงาตัวต่างนะอาเซียงทวินจงต่างไลน์ตัวบางอินนุ่มเซียงทวเตนอาจังอุหิเจตัวกิจนาหอยตากิจนาลูกหอยตาขัวปวนหอยตาสิลนาเตตัวนี้พัศยันจะต่างตากิจนาเป็นต่างไลน์พัศยันมีเตนุ่มเซียงทวเตนตัวบางนักกิจมุหินั่นจะเสียนะตัวนี้เวลาเสียงตัวเวกไว้ชิมจงกิสัมเวนี่จะตัวนี้บางเต็นตันตัวเต็นบางเกณฑ์ถางมาไม่โน้ตสังถางจก็วันตรงมีเตมาจากกิเจมตัวจะวันตรงมีเตจงชุบพิซซ่าตัวเจ้าไอ้บางกิเจมน่าเป็นต่างลายมีเสียงตัวนุ่มเสียงตัวเต็นตัวบางดานี่กิเจมน่าหวังว่ากิเจมหรือว่านักกิเจมน่าดูเป็นอีลุงซิมซุงที่จะรีจินกันนะอีลุงซิมซุงภาษาเต้นนุ่มเต้นภาษาเต้นต้องทุนไอ้ดีกันเองยาภาษาเต้ทูมาลุงเนี่ยตักน้ำหิเจดีกันเองนักกิจน่าเป็นภาษาทูมังภาษาทูมังน้อมดูเป็นนักกิจนักเสียงทูเป็นจินอันเดียนตัวนี้นะต่อมาบางนุ่มเต้นนักกิจวัตรกิโลมีนักกิจมากิปวดดีเป็นหอยสัมจงไอ้บางเป็นตัวนี้หลายเสียงทูส่งสัมตันดีองเดลวีนูพิเตไงบ่นูพิเตจากตะกอนเบสักยาวนี่หมายตั้งแต่ปาพิเตองแกนแล้วบางนั่งนูพิเตปาพิเตของแกตั้งแต่นูพิเตเป็นเบลสอกไม่เดียวไงแต่มันตัวนี้นะฮีนูพิเตกิจนาเป็นอ้าวมาว่ากิจตั้งแต่น้องกิจพูดแต่มาเบียกินสุงกิโลมาให้เก็บบางชัวกิเย็นตั้งแต่ออนไลน์ของทุกเย็นตั้งจังฮีเตทุกเย็นกว่าภาษาขัดทุกข์ภาษาทุกข์เย็นมันเฮ้ยมามันไอ้อาตอมนาตักเตนุ่มเต้นลูกปากก็คือเตะมาคู่เราเตะมาจนคู่เราใจละแค่นั้นดังเย็นเดียวลูกปากของคู่หัวเราคู่เราเตะภาษาเตะทุกเย็นเลยกันก็ไงทัดไอ้เดียวลองเต้นภาษาช่วยจงเลยตัวลายตัวเตะของหินจงเสียเต้นในตาสิมอดีจีน่ะไงสนิทตัวนี้แต่จงชุปีกษาคำตกเจมนาสองมันพาตกเจมนาจงมันพาปวนเตดีตะกะมันพาปวนนั้นเบลในสับก้ายามเมรกาก็มามันพาปวนไว้ตุลโซมาสิมาของอันนั้นตั้มมาไม่พอนั่นเห็นเบกนั่นเลี้ยงูอากิขายเท่ไม่หมดตุลีตุลมันนั่นตั้มเปล่าแม่ตุลส้มมันปลูกน้ำเลยส้มตุลส้มนี่ตุลน้ำมันจังกันเท่ไปกินตัวเห็นเบียงไม่คงอาสุงตุเอ๋บังเบลตุสอมนี่ตุก็มันเห็นเบียงขายเลี้ยงอาสุงดังกาจักร
อาตาโยตมเห็นเบียกตูสมเยตูงาบังคายยังดังกาสักตรงตาโยเมโลเดเห็นเบียกสุงาเฮปีไวโลดีไม่เตจะมันตัวนินปัจจัยชูมังงานุเมกิเจมนับเตอากิโลบินปวนสิลนาเตจงขวัลลวินยุลตันลวินจีน่านักเรียนสุดดิกเดกาตัวนี้อาเข็นวาลากิเจมโลดีอินปัจจัยชูมังนุเมอากิโลมกำตันนาโตไอ้สองนักกิจดีกันได้ฮีนุเมเตนะมุนเข้มปะวะอุณามังอินป่าเวลวินอมไม่เห็นสินปีแต่จุมาซาเลียนทุมเนวทุมซุงเลียนอิสิมสุกตักเจียงตัวบางทหารนักเรียนสุกัดตัวนี้นะอิอุนเตองนายตาไอมันินตัวนินอิลุคูอามันพัดนาเป็นวานตุงมีเตนะมูนบซาองเงจิกนาลุคูวะฮีเลยตุงมีเตจงฮิโลฮีปัจเจนจะต่างนะปัจเจนไม่จะต่างมามันตัวนี้ลูกหูนักหุบเกวละน่ะสมุน่ะรู้อัตโตเกี่ยวกันพุงสีบางอินเบียกินสุงกิขอมแล้วเจนบางเอจะตากไว้แล้วมาเดี๋ยวมันตัวนี้นะที่ปอดมีเตเป็นตัวนี้หอยตะกากาลสวนดิงเบียกเปียงนาไปดิงทุบานจะตั้งต่ออาเซียงโชกิจนาอาเซียงโชเบียกเปียงนาอาเซียงโชนุนต่างนาโตกาลสวนดิตัวนี้นะตัวนี้เป็นปุ่มปีไอ้ลูเบกจังนู่นไม่ลูเบกจังมันปักข้างนี้นะตรงนี่ดังตักเตอองกิริมกินหมาบ้างอินในหลังเจียงนู่นไม่ภาษาเต็งกอกเสียดีมากกี่กอกสักเจจาตัวกินตะกาชูกันเดียงไงลุงดำนี่ลุงดำก็น่าเกี่ยมันตรงนี้เจ้าเนี่ยจะแจ้งน่าเฟซบุ๊กสิบเต็มเอาอัตโตถักตายมั้งเต้าปลากะลุงนำฮีหนังมันเต้าปลาเสียนเอาต่างลายไปกินนาตาเตที่สอดตากเต้านาสุงาสอดตากปอเรื่องปีตายจังนู่นไม่เตกิจดานดีลูกหูดานาทุ่งนาละสังนาเต้าปลาเสียนอัปสรรตากนังบาซาตากดินนังมันเต้าปลาภาษาเต้นไม่เต้นได้สังไม่รู้ว่าน้ำมินทางสังเกตดินตัวนี้วันตรงมีเต้นอะไรเงี้ยหมู่นบอาสังเกตเดียเต้าปลาตัวนี้นะกิจน้ำมันตั้งโตนู่นไม่เต้กิจน้ำมันได้นาเต้กังเกนาเต้อมองนาเสาทุบางเปลี่ยนละหมายนี่ปีตักจะจงจิตมาน้องเต้าปลาเขาสันเดเลยเต้าปลาปุ่มปีลงซิมขายจังอากิสัมบังเกนเจนทุบาน้องเปียกสักดินเลยตัวนี้อากิเห็นสุนเต้เต้าปลาไงจะเต้เข้มเป็นวินาเจมแต่ก้าจุยเทนังทุบางเปียกสักดินนายความมีส่วนมันเสียงทุกสังในปีนางเงินลุงดำชุกของกวีลุงดำเอเลยเจนตันเตียกเสียมจ่องเขาแค่ไงในหลังของตัวนึกไม่รู้จังตัวบวยยังไงตัวนี้เลยซ้อมนี่เลยทุ่มนึกว่ามาคันนี่ปีมาซาตาเตียงต้นปีโตปันมินชนะตั้งตาเฮอีเวกินานัวมินเดียงตัวนี้Bible study นี่เดี๋ยวทุกปีมาไม่นะโอปีบอร์ดเมมเบอร์สแคมป์ตัวดิ้งทุกปีอิน Sunday School เสียมาแคมป์ตัวดิ้งทุกปีนะขังโนมาไกลแคมป์ตัวดิ้งนูปีมาไกลแคมป์ตัวดิ้งมิสชันดีพาร์ตเมนต์มาไกลแคมป์ตัวดิ้งอีโปปีแคมป์ตัวดิ้งทุกปีมาไม่นะเสียปางเกนทุเตมันพาอิสระนุมันบาคันปีมาใส่มาบางนะนุมันบาคัสุงาสวกเข้มเปียวมาอามายลำจุดเดวะไปนี่นะทุ่งเอ็นนาดิมจีอินเอนวมนุมันบาคัสุงาสวกเตองไปอุ่นน้องไปสุงนะฮีนุมันบาคัสุงาปอลปีนั้นนิทุปีมาหอนขัดกินเอฮีตุนีเป็นอุปนังขันทำเต็นกวนลุงดำกงอามาอินกวนลุงดำนาโตปอลปีมีanong vakin pasien maya nung nam ko biyak na anay ni pihi na mai ni pitak chiang ina mission department de hipain ani pikik tak chiang ina ichial piding Felix Crowder speaker ding hi na tuas ding zong nap nasetakin thungen ding hi hang ni pitom na lew tak chiang ina Sunday School sia ma te ipa toy ni pini ding ai manina
นุวมาคาสุงเข้มเปียวมันนี่ปีซิมินะนี่ปีปงมันนี่ปีฮิโลวินโปปีบุบกุมขาสุงอาดิงนั้นนี่ปีทุปีวีเวฮิจิเกนนัวมหังลายเสียงนงซิมนิ่งนะตัวเกตักเชียงนะตุงขาสุงอาสวกเตทูพาอิงเอตสักดิงาตุงขาสุงเข้มเปียวมานี่ทุปีเตอาบนาเนตุนิเบียกเตียงนาเตกีอาบนาเนดิงเฮียงปอลปีทุบุลพวยฮีตุกุมจงเลียนกว่าอันเนวลีนายนะขันนับเป็นลีนายจังซิมนิงประเสียนทุงไงนี่ตัวบังอินเจสัวไปขิดเจียงอินอาเปียนปีมิโตมีขันอามูฮีอนุงจุยเต็นเสียวฮีปะอามิโตนาอามาโมนาหางฮีเฮียมอนุอปาเตโมนาหางฮีเฮียมจีนอดงอูฮีเจสุอินอามิตตนาอามาโมนาเลอนุอปาเตโมนาหางฮิลวาอามาตุงอปัสยันฟังเลนาอักิลัตเทนาดิงินอามิตโตอหิฮีซูนขวักลายเต็งเกียงโซลปานาอิเซมดิงฮีกว่ามาอินนาอาเซปเทโลจานหุนหงตงดิงฮีนูนลายตะกิดิเซปเทลายตะขียกุบเขียนนาเฮปีนาหุนอากิฮอนไลตะกะฮิมานินาที่พอพิทูบุลผู้มาบังอินนาหอยเอเซมดียังปัสยันเดนาบังกำตาดิงินะที่พอพิทูบุลผู้อัฐกินิสิมาโตปันทุพังเปียกสักตาเฮนอิมิมัลเคนมุกยามนายในเดียเกนสามาบังอินะนุวมบาคาสุงาพอพินิทูปีเคนเปอุบานะนุวมบาคาสุงาสวักเตทุงเอสักนาอีเวกินะakin kaya na suwak tatang na tungen kom ni. Hallelujah, amen. Praise the Lord. Hallelujah, amen. Tuni le som ni le tung. January kapanin kasom sung sin sen. Si tay na gam siyan tay na. Galesa tawi taw tang galian pipi tawi lian pipi taw tang lian pipi tento. Kikam na kidaw na sunga. Paul pinong kema to pa o tuniin ono ba khani pi masadyang nong ato panong ton pi man kalungog dami hallelujah to pa sian tunin ni pi masa to pa do ba khaswakte alem thei teng amai ong ding hi ong pai thei lawa to pa po pi mi te tung khaswak khem pe zong jesu nang ma min to thu pa kang ki piao hi alam dang tang nang ma thu pa piak nang maumpi na amaw te tu nakilat sakha swak hen la oto pahun bay sa naumpi na tele mabanun ta na te wa zong na chupa na hoy na nam sinamaw te tu atung sakta in mai ni pi to pa o mission department day hi in akik chiang in to pa sani ni pia brother Felix Crowder to pa GLP boarding a hi zong in ni pi tom na te a oto pa siya te school siya te pa to ni pite to pa hi tung khasungina alam nang takit to pa na polpi noong pinaw kilang sakin la o to ba besen kum na nga na lo mite to kum na nga na gui te kham te azang miten gui te kham te zang non lowa tuni bible study ka zang ma mo sian tho takin to pa o lung sim pumpi kha sung lam polam sian tho kha o khan lo na kan nei khaung suak sakin la hallelujah to pa jesu nang man alam nang tag naong siya mo to pa hallelujah to pa tunibiyak pianama ma zong praise and worship there he zong in to pa lasang na tugen na tungay na lunam ko na nang ma tuto hanton na te kipan ne kom bang kim kem pa dia alam nang takito pa nang manatate nung hope na nung pinang kilang sakila hallelujah to pa siyan to pa natate to pa tuni ang kikom te te he zong in ông ki khom thei lo te ai song in to pa o to pa hip yak pek na hun sunga hitale o to pa life online offline pan to pa o na chuanga di mo mal kha chiat to pa nang ma kha siang to alam nang ta na nong sep saba nong sep tom zom na ding le kanun ta na kon ka vai khem pe to pa nang ma zia le tong mangin ong ka so pin chin jesu christ nang ma da chu ko nge no hi hallelujah sangi ve to pa min pa to na khat fe ni ko ti ya jesu min to hallelujah hallelujah hallelujah
siang thôi himuna samnya ding yang ivek pi nung lam pari zong amai lam pari zong media ongen na social media ongen te zong in ivek pi kasiang thôi samnya ni lung sima amen kasiang thôi chi la saklai takin nang ma manaki apin to pa na ho pi ding amen amen hallelujah kasiang thôi himuna mak me to pa amen hallelujah mak samungai to pa hallelujah oh hallelujah amen hun lui te ka lung ai cha kasiang thôi na vang lên amui tu ni dong nang na liani kêu gam goi si tui lung gula kanun nai na hong lung guli hun lui te ka lung ai cha kasiang thôi na vang
相投意，那明亮怕见给ตอนตุงินาในป่านาเฮปีนาพัดผ่านนี้นังนากิโลมีนังนากิโลมีนาหวยนาเอจิมเงเกSim khem beo to Kut te la min kong bia Khat bay salai ni nang na siang tho Nang na siang tho hi Na min lian pha chim ye ke Tòn tung in na nei ba Na happy na phat phat ni Nang na kilom hi Nang na kilom hi Na hoi na et chim nei ke Sim khem beo to Kut te la min kong bia hi Hallelujah ikutek sang khani to pa phachya sia ni hallelujah amen na khem be hoi to pa to ko problem na khem be hoi na khem to kiching hi hallelujah to pa phachya sia la ni bak pin tiang in la min ri mai takin to pa phachya sia la ni amen hallelujah beo hoi na ke beo kisi na ke beo hoi na ke beo kisi Jesus sunga na ke beo hoi na ke beo hoi na ke beo kisi na ke beo hoi na ke beo kisi Jesus sunga na ke beo hoi Jangan tuntuk parahi Marutang na bukane iban Kamalam di kain sawi Nakepeo hoi, nakepeo kisi Nakepeo hoi, nakepeo kisi Say susunga Nakepeo hoi Nakepeo hoi, nakepeo kisi Nakepeo hoi, nakepeo kisi Say Suzuma, na que meu hoi, ina nong biai, ei tu zona que sum rompan, não pensa tu ba que pensa, não pela ri tu pata na que meu hoi, na que meu kisi, na que meu hoi, na que meu kisi, say Suzuma. Na que meu hoi, na que meu kisi, na que meu hoi, na que meu kisi, say susuma, na que meu hoi. Lung na mai tai, na nung gaya, ilay tung zona, kay sung longwa, nung kasa chupa kay pelsa, nung piaklay di chupa takso. Na que meu hoi, na que meu kiti, na que meu hoi, na que meu kiti, say susuma, na que meu hoi, na que meu hoi, na que meu kiti, na que meu hoi, na que meu kiti, say susuma, na que meu hoi, kanutang na, lualumaya, ijang tungtungan ng Tunto panahi Kanutang na bumane iban Kamalam di
sung nong quan hi ban tung hao na ke sung nong quan hi lên vang tung đông na ban tung đam na ke sung nong quan hi ban tung đam na ke sung nong yes ban tung đam na ban tung đam na ke sung nong quan hi ban tung hao na ke sung nong quan hi ban tung dai na ke sung nong quan hi ban tung dai na ke sung nong quan hi na to khasya jani hame ban tung dong na ke sung nong quan hi ban tung hao na ke sung nong quan hi oh ban tung jam na ban tung dong na ke sung nong quan hi ban tung dai na ke sung nong quan oh sliding up there hallelujah ban tung dong na ke sung nong quan hi say sum in the left hand amen ban tung hao yes ke sung nong quan hi sung nong quan hallelujah ban tung dong na ke sung nong quan hi ban tung dai na ke sung nong quan hi amen hallelujah ban tung dong na ke sung nong quan hi hey yes yes ban tung hao na ke sung nong quan hi oh ban tung dong na ke sung nong quan hi ban tung dong na ke sung nong quan hi oh hallelujah na ke bel hoi na ke bel kiti na ke bel hoi na ke bel kiti say se sung na ke bel hoi na ke bel hoi na ke bel kiti na ke bel hoi na ke bel kiti say se sung na yes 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 na ke bel hoi oh na ke bel hoi na ke bel kiti na ke bel hoi na ke bel kiti say se sung na hallelujah na
Hallelujah. Hey,
차리토 아이는 돌에 게리 피다 아이는 노비 차리토 아이는 노비 게리 타이바 아이는 노비 차리보리다 아이는 하이사 Zazain to patunga lungdam kau nanay komni. Oh, hallelujah, amen, amen, hallelujah. Pa hoy loy amen ito pa hoy loy amen hallelujah oh izay sungin na hoy takin ngai sun kapalay ni amen hallelujah hallelujah amen hallelujah amen oh no happy na hang bakito pa nung happy na hang bakito pa nung yin na hang bakito pa oh tiara kasi amen amen amen
chim băng hi chập thấy bé lạc ba nè lim bên hi cả băng kim nang bên na hi tô ba cả bung na song bi na hi tô ba ni sim bên na hoi na no mu sa na khe bel tung cho nei ba na khe bel tung he pi na ang i ton tung i na to ki no i chi na khan bin ta no mu ki nam na hoi hi to Oh, hallelujah, nang nahuhitaw pa, nang kupatuitaw pa. Oh, hityang katutay na mo pa, nang ma-happy na, le nang ma-ina bakitaw pa. Amen, hallelujah, kalungdam mo itaw pa. Nang man nakasiyang taw nung umpi man ng kalungdam mo. Oh, hallelujah. Kahun na ilay teto pa naman ang kitwa pingyatin to pa. Alay isang atop na kalasang na katugen natin kempo nang makutsungangap ni. Sa Yesu Kristus tukong eri. Amen. worship te na ding suakun la ne khom zom ding hi manina alem teng tun na tuina ne khom nung lik phe na ding jesu tong chia lenge worship te happy na to na ding suak le chi zom di manina zom to di manina worship ten la khana tel kholun la Sunday school om lo de mani Sunday school khan teng aki khak le zong naw pangte ikyaga nun te kyang pa te kyanga siang tho ta tu sak ding chi de na ai mani na inoi pai nai zong ina Sunday school khan te ki khak le zong thei siam ni chi tua thu zak sang na tom no akine hiang ei Aile Hallelujah Amen Worship ten nekhom izat ding nekhom hom sungina lang sadinga tuina nekhom tukisaina hom pa ding imanin ken oi kong tuak suman hilayang gen ningina tuni nekhom hom sak ding te happy na to amayang paile chi tua amasan gen nuam ngei bot teng ya sia tuan poi zong ina upa bot pasal teng happy na tamayang pemla ne khom pen kuangguk om dinga mi kung hom dinga hom khata akiching dinga kuangguk akile ai manina abei chiang amau ya mpai ki ring la ke chiang pan khat la dinga to to tum na tu di hi chi tua bot te guk jing loi man pa khu pa thang go hu pheile chi tua je sum ta ma zo sam hiang ei ke noi to sum ning na Thumvei ivekina ichidinga topan ongi thi chi thumvei akituakin chinie khani thum topan ongi thi topan ongi thi topan ongi thi tua jesu min thana pa toina nga ta hen thungin na kong nei dinga to khette ma upaten hom phei dinga to khichiang ina lai siang tho sim dinga to khitat tua kin ne di hiang in hom sungina worship ten la amau tel sa khat pe ong sak pi ding hi chi tua aki gen hiang ei
คาเลกินอาบนาทุงเอ็นนาห้องในนิงสร้างเป็นตัวปาวเสียนนังมานาสาตางากษัตริย์ดิงุเขามันไอซงอินนาสีตางากระโดนดิงุเลี้ยงกตุยไอซงอินตูนินตัวปาวเสียนนังมาโซลนานังมาทุเปียงนาอมบังอินนังปองพอกตอนตุงนาดิงุนโฮมดิงานดิงโดนดิงไกมานุนพี่เขามุนเละเลี้ยงกตุยินอาจังมีเข้มเปว่าดิงินดำนาเฮียนลาสวตังนาเฮียนลานังมาพอกตอนตุงนาเฮียนลาตัวปานังทุเปียงนาบังอินตัวปาวเสียนนันุงกงจุยนาหินาดิงินเยซูคริสต์มินโตทูเงินินกงอาบุยตัวปาโออาเมนNasisan malkat kiting nabi Sinilo avek pinong buwan Kamo na kempel nong sop siyang sakit Nang inasisan hang beki Nagamal kat be kisin nabi Ta sa lo kay nong hobi Kasam na kempel na kamal sung kijing hi Nong ina o kumi Karuna taong din kitse Sinilo kinong iti Na de kempinong biyahi Singlam bedung nun na beidong Yak te kempel nong biyazo Na kempel kaya dingi Ahoy lang nong hey saki Pinalian pinong biyagung pitaw Jesu Sinelo inong biyak Nasisan malkat kiting nabi Sinelo avek pinong buwan Kamo na kempel nong sop siyang sakit Nong inasisan hang beki Nagamal kat be kiting nabi Asalo kinong hobi Kasam na kempel na kamal sung kiting hi Nong ina o kumi Karuna taong din kise Sinilo kinong iti Na kempel kinong biyahi Singlam pedung nung na beidong Yak te kempel nong biyazo Na kempel kaya dingi Ahoy lang nung hey sakit Inalian pinong biyakong pitaw Jesu Oh, sinilo kinong iti Na kempel kinong biyahi Singlam pedung nung na beidong Yak te kempel nong biyazo Na kempel kaya dingi Ahoy lang nung may sakit Inalian pinong biyakong pitaw Jesu Sinelo inong biyak Nagamal kat be kiting nabi Asalo kinong hobi
情意，容易那苦迷，感动那朝你一切，心内容易容易听，那个标给容易，心浪的路路那被动，呀情个标弄呀走，那个标给呀听，啊会了。Sim la be tung na be do, piak thấy khe bêu nong pia zo, na khe bêu kia đi nghi, a hui lam nong hay sa khi, i na lian be nong pia kum đi đâu Giêsu, nei lo in công pia.
มาหินกัตักษาอาจารย์โนเตตังดีกับอากิบัลคำเอสังนาฮีจีเอสังนาอินอามาปุ่มปีตังอินอากิตัวกินอีเวกินอินเอกนาดีงินะอากิตัวกินเนนี่จีเจสุมินตองตังกูแค่อิงเดนายาบสาเลงกะตุยเลงกะจูฮิโลนะเลงกะตุยฮินะคงมุนบัลเนนะหายจงลาอินเลงกะตุยโฮมินฮิอินเกียดิงกิบุกฮิโนอาดิงกิบุกฮิกัสสิสันฮิจิเอสักนาฮิอินเจสุสิสันตังอินนะเจสุมินโตดังคอมนี่ตัวคิดอีเวกินทุ่งเงินนักยามนาในจิอาดิงยังอีเวกินยามดิงยังเต้าปากยังอ่ะฮาเลลูยาฮาเลลูยาอีเวกินแกอับดีแค่ตัวปันนางอาดิงอินตัวปานางมาตังดิงอาตัวปากษัตริย์ข้อมูลนัสซาตังเลยกษัตริย์ข้อมูลอะไรนัสซีตังดิงอากษัตริย์เลงกะตัวยะฮีกงอามาบงตัวปาเสียนนางมาขัดเสียงทุนาเซมากสิตันพาดังนางมากงพงนาวไอซงอินะตัวปานังมากงพงนาตัวปาหิมอุเตะข้อมูลเละเลงกะตุยเตอินตัวปาโกเตสตะกนาเซมากะลุงตังตะวนาเซมากะสิสันวนาเซมากะสิตันพาดังตัวปาจิตักตะกันนังมานุงซุยนาอส่วนนดิ่งเจสุนามิตะทุพากะเปงียดุฮีอัลลัมดังตัวปาเสียนกันเอเลงกะตุยเลข้อมูลนังมาซาตังอาข้อมูลเลสีตังอาเลงกะตุยเตอาจังมีเข้มเปวาดิ่งตักสะดำนาเลขาดำนาองค์สักตาอินนังมาพกตอนตุงนาอิสักอินกษตรกบอลนาวกันุนตังนาวนังมาพกสักนังมานุงจุยสักนังมาตัดเขียนนาทัวตังโกโกอสวดเทนาดิกินอันนี้โดนมีเกมเปิลตุงนังมันทุพางเปลี่ยนจีนกะโตป้าเจสุคริสต์นามินโตทุกองเงินฮีนุ่มรวมตักินตุนีเลยหุ่นเตเชียเมนอาบตัวสวกปานี่ฮาเลลูยาอนุอัมนาตุเจียงจังกัวจอปีตุปานมินธนางาตาเฮนอีหุ่นเตะบ้านาไปตุปะจันนี่นะไม้ทักมวงนาเลสมปียมนาเสียปีปาสามีนะสมดงดีนะปากาบปากาบจะชินต่อตุเจียงปาจะยนขูบตวงปัตุเจียงประมังตัวมั่อมาเต็งทุมนักกิงเห็นนะสมพิรนสงล้างสักเลยนะขวาปูอามันเห็นเลยมาสักเชียงนะองสามเห็นละตัวเสียปีป้าสามีป้าเนี่ยคุณเป็นอาตัวมวกเสียเจนี่แหละฮาเลลูยาเยซูมันต้องว่ายังไงมิทักจงเวว่ายังไงมั่วปรองไปจงมาเลยจงจินตัวนี้นะตัวนี้เลยสอนนี้เลยทุ่มกุมหน่วยบาคานิงานีเปตัวนี้นิปีอาทักเล็กๆอิสันนาองไปมีมาแค่ประเทศตั้งตัวปันทวงไปตาเห็นตัวนี้นะสังรามของเกี่ยวกับขินนะตัวปาเยซูสิสันตกเจียมนาเตอลักนี้มันตัวนี้นะตัวปานองไปมีมาแค่ประเทศตรงอาทักกันทวงเปลี่ยนละตัวนี้สมดงไปละสมปีอาบนาในปาดีอา
ka chena zongin tau pa za ta na to tunia na pua ku ilung sim ine sa te isum pi di te ap na nei na tu chang na sum na ne diam vek pin si so min ta ding leng ngo tinge wang len pasien ton tung pa nop sang na kumpi ming bang pianga na ngek bang suak nang ma na ya tu pa jisu na ta te biak piang na te man tu pa ka sakitu te tunin tu pa pasien o sep na bol na pan e zong in nong piak thwa te khon na ne in so ma khat pan e zong in tu pa sum pi te zong in pan pal te zong nong ka pai pi khe pe te nang man siang tho nam ti ta ong sang nang ma ku ta kong a pi akizat akizek na nang ma min than na di le nang ma de ma ka sak zek de zong min tunin so ma khat biak piang na te kim ta ke nong pai pi un van kong khak te ong in thu pa kong pi di chia ong kam chiam pasien nang ma nai manin na ta te ong piak yan na khem pe te tunga to pa pasien no hallelujah tha zong khal le wa thu man thu tak ton na ta te biak piang na kong lui len thu pa nong piak sak di de in na kwam jesu na min siang thu na tak na ku ta kong a pu hi tung da me le tu ki vo le
na sema mai mate tu chiang chiang gol zo pi to pan min thana nga ta hen tu na PYD te thu jak sang na tua PYD te man khi chiang na semalianu aki zo menong pai to pa le mo khu be na to muang ne le Hello guys! November ka som lekhat ni chang in The example since ang sabi sa dini. amun ning pen ZPC BRT ni dini. Bamuna lale music to pasami kana kile sa dini. imuna la siang tho don na le don na Q&A om ding hi to akhan na nga te le chong a hoi mama ki pe ding hi Imuna nek le dona limma ma to ki bandi ni. Caroline. Music tunte le la sate pak for sa piak na kinedi. Tuwali mali sum cash tampi piong kwaun. Sida min kimunin. Bye. Kiloi kapatungai. Haleluya. Kun phang pia to pa min chana nga masata hen. Nung ni pi pasian tunga lungdam ko komen la sa ding ka chi hinai hang Sunday school day changa hun tam ding chi ana na tong ding lo ka hiya tunina pasian min phan na la sa kong din zo lo jong sot pi tak hitai na tuni pasian min phat na la kong sa dinga nop to agency chiตัวเบียก example คุยส่งตัวปามินทันดิ่งนงสันิง
ชียมะไม่ได้ดาปิวไอตีเตียงจากสักเป็นไม้สนีนี้ให้เราเดียมอ่ะเตลดานตะกากิดงขี้เคียงอีน่ะตัวน่ะมีเสียนลำปนันนาจากสักนามีเสียนมากายป่าสัมปักหินเอแหละฮาเลลูยาฮัลโหลตุนีหุ่นพังเปียตัวปานมินทนางาตาเฮนมีเสียนลำปันนะจากสักดิ่งนะเดนนี่กิขบปัดตุงลำมินะจงตูขัดสุงาปอลปีหุ่นทุปีอินเดียมาอินี่ปีเป็นมีเสียนเดย์ไอ้มันนี่นะตัวขัดกุงปุลากนัวมุฮีมาอินี่ปีอะมีเสียนเดย์นี่นะไอ้กอลก็ไม่จงนี่นะหุ่นเบซ่าเซฟนาบอลนะตัวเตยนี่สาเตไอ้เวกปีไอ้บอลปีบุปผาปันขบนาเตตุงปันนี่นะอากิเซมเขตเฮียมันนี่นะตูกุมินะปัสยันทุพังเป็นนุงกุมตูบังหุ่นไม่นะมีเซนเดียปัสยันลงนี่ไอ้บอลปีบุปีปัสยันนั่นเดียกิเปียงนบนาเตหางนี่นะตัมปีตักอิงตัวเตสุงปันนี่นะตูกุมปัสยันทุพังเปียนะอีปอลปีปันนี่นะอีกอลกัมมิชชั่นดีพาร์ตเมนต์เตปันไปที่นี่นะจังคงเบลพีเอลเอ็มเตมินโตขัดที่นะมิชชั่นดีพาร์ตเมนต์เตอีเตริมดีสิกสุงเล่กะลีทูสุงะอีเปียกเขียนนาเตเป็นตัมปีตักปัสยันทุพังเปียนะอีเจ็ดปีซีปอลปีดินจอบังตัวจะเป็นกิโลนขนาดคนโลดีนะอุมิงตัวนี้นะมีส้มเดลีกิจยาลินะตัวเล่เบียกินปอลปิดิงทักเลียนนี่กิเดลินะตัวโตเป็นนักกิโกมินะเต็งจลีเล่เต็งส้มกุกเล่เต็งทุมเล่ตูลส้มทุมเล่ตูลกุกตัวโตเป็นฮิจากตัวเจลปักหินะมีเชียนมินตกิขาเลียนที่นี่นายกอลก็มักขาเลียนเป็นตัวจะบังกิจังหิมอไกเวตัวหินะอีปอลปีบุปผาอีปันหดนายมันนี่นะมาอินี่ปียจงอีปอลปีบุปมาอีปันหดกุลเซลดิ้งไอมันนี่นะตัวนี้กุ้งจากสักนายนะอินกวนากิโจสินเซนตะกามาอินี่ปียอีไปดีนะตัวอังปุลากนัวมิงตัวคิดจังนะมีมาลมามาอีจงนี่นะไอ้เซฟนับนาเล่ตูกาลซุงนี่นะอีปัสเซียนดีนะกิอาปินะฮิเลหังไอ้เตเป็นกิหัดทดจ่อถูเล่กิโซลจ่อถูโตอากิเกนเทดิงเตฮิเลหังปัสเซียนงมปีนาเล่ปัสเซียนกัลส่วนปีนาโตปัสเซียนนางเซมเปอุเล่ไอ้กิโซลโซจงกุโลกิไก่จงกุโลวจิบังปัสเซียนไอ้เตตัวอังลองดิ้งฮีตัวไอ้มันตุกาลสุงดิตักนัดทุงเงินดีหางมีมาลีจงนะอินควันนูปาไอ้จงอินควันนี่จงนักหยาบดิ้งหางตัวบ้านนี่นะอดียกินะบอร์ดเมมเบอร์สมเดทุมกิพายนะบอร์ดเตบังบังจีดีกิกิงสิเซตเดวแรงโมจีตัวขัดจงกิจะสักหางนะไม้นี่ปียตัมปีตักปัสยานาเซมคอมนี่จีตัวเต็งจะสักงี้จากบางอินเชียมแต่ปานี่นะตัวน่ะปัสยันกำมัลโตหันทดนาจีเดียมาปัสยันกำมัลโตทับเปียงนางในดิ่งเสียทางเยซูมินโตอาสัมฮิปานินอามากิกินนาเข้มเปียวโตปันทุพังเปียกสักตาแห่
องคัลปีอัมต้นปีอามาสายนะฟังเรียนสิสเปอร์เซ็นต์ต้องดับถึงกองสาฮีเจียงนะตุนียาเสียปาเสียส่วนนี้อามาอาสักวางอิจเดียโมหินะหิมาทะเลบางใบจงนะปอลพิสุงะไวเลียนเตียงลูตินะเสียเต้นหุ่นนี้สับกิมเทโลส่งทุพายโซะบางใบจงนะเกณฑ์เล็กคองเปลี่ยนยังไงนั่งหุ่นปิงสังอินเจนะอามันอาสักวางขัดองดเจนะเกย์ปูลปิดองลวดเทวัดกะเฮียอามาไซนะทุปีขวาเลนะอีทุงเงินนาเตองดองเต้าตัวนะหุ่นพาสุงะองทรงตันปีเซลอันนงตาวางเลียนใจสุภาษิตตุงะลุงดำถุยเกากีฮีฮาเลลูยาอากิตัวเงินคุณเป็นนาราโตป้าป้าตัวนี้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลตุนีนะลุงดำเกาลมทุสอยช่วงกว่าเตอีทุบุลผู้ลุงดำเกาบางกว่าปนินะทุบุลผู้สิมนาในดีเฮียงอีเวกเป็นดิ่งพอพอดีนี่โตเวลคำสักมันมาเกนินมั้งเอ็นไว้กิทวบจิเตลกันมันเลยนะเนาะจิตังเนาะดีหิงเอ็นะกะกำมันลางไอ้มันเลยนะองสัลตีเตลลาบิลซงกิจยันตักนะองดอุนลาเตซาเลสอมเลกุกตังสอมเลตังสกิลาเตดองซาเลสอมเลกุกตังสอมเลตังสกิสิมนี่ลุงดำกูเบียกเปียงนานังตุงะกงเปดีงาเต้าปาตุงะถูกงเงินดิงฮีลุงดำกูเบียกเปียงนานังตุงะกงเปดีงาเต้าปาตุงะถูกงเงินดิงฮีอิทุปีเต้าปาตุงลุงดำกูเบียกนาเต้าปาตุงลุงดำกูเบียกนาเต้าปาตุงะหงเงินนี่ฮาเลลูยาฮาเลลูยาโมกบเสียนศิลปะหิมุนะโอกบเสียนหัวปลายเสียงเตอเตโตปาสิมเขียนนาตาเตนโตปาโนสวนาทาเตละคอมติงโตปาโอปุลปิโตปากะลัวลุมตาฮิกะเลยเตงโลกินลาโตปากะมุกเตงเกกินลาจักซาสายางมโตปาจักไงโลบังอินเนกซาสายางมโตปาเนงไงโลบังอินอันลิมตุยลิบังลิมสักินลาขวยซุมังคุมสักินลานั่นเซมปาโตปาหอยหอมตะกินอมลาวานังมันองดินเปียกะเกนดิงเข้มเปล่ากะเกนทูเตโตปามุยบุญเลมุยตุดินโตปาสะท้าวนงในลานงกระชัวปีลุงกุลินอันนงตามินมันพะเบลในสุนามินตะทุ่งเอนินนักขุตากองกียาพีมีปีเตตุคอมคิกดีเฮียงตัวนี้นะอีทุปีเลียนะอีไปไม้นะทุพากิเปกินี่นะเกนกะเคลกิเทกะฮีจิตอมพัดสุดคอมดีเฮียงจังไงนะอีทุปีละมากอลโตสอมดีเฮียงบาลักเลบาลามอิสราเอลฮิทุมตอมพัดสุดดีเฮียงอิสราเอลเตกำลังฟังนาสอมนี่เลยนี่ต่างกันอิสิมเจนะองกิถอยเขี้ยนะองดิ่งเขี้ยวอากามุปันเจริโกเกยโซดานกาลขัดมบกำจางเลยอะเกียผัวลงซาตุฮีเจริโกเกยฮีโซดานกุนกาลขัดมบจางเลยขัดเกียผัวลงซาตุฮีตัวบ้านเกียผัวลงซาตะกุจังไงนะกำลังฟังนาสอมนี่เลยนี่ต่างลิซิมสวงแรงมบมีเตนเมียเดียนอุปเตกียงะบองตะลินกำลังโลปาเตอเลียบังอินให้มีเต้นเขาเตะองเลียนะองเดบจีพีก็ว่าดีนะดงตังมาฮิจิตัวมันนะฮิเตะบังจีบังอินะโฮลแค่ใช้ดิ้งก็อุยามบังจีบังอินะขีนแค่ใช้ดิ้งก็อุยามฮิกำส่งปนนะเขาเตียริดอามาเป็นดงตังมาฮิบองตะเลนะโลปาเตเดเป็นฮิมาบังอินะเขาเป็นองเดบฮิจินะมบมีเต้นเดลวิมบมีเต้นอะไรเราตักใจนะบังทุกตัวยามจีเลบลักเป็นอามาอุเตนะสับดิ้งองทุกิมินะบลักทูบังอินะบาลามินะเอียดิ้งนัลยันพิเศษเทดิ้งอ่ะบางยามจีเลบาลามินะทัวเกนะทุพาอภิยักขัดเป็นทุพางะจีอิตาลี
asam siat khat pe yong sam siat na nga chi iteli toy ma na balam asam khe zo ding na kwa dang am lowa balak be kom hi china amaute kikup na paria tua pen akizo na wi to chana balak pen na pi takina amaute na gol guk ong pia ina hilaya bang yam chana tuin hong pa in la amaute hat lua u ahi manin himi te hong sam siak sakin tua hile amaute zoin ka hol kha zo khading u hi bang yam chile thupa na piak min thupa nga in na sam siat min sam siat na anga thu ka thei u hi chi tua bang da ni na balak pen chiale na ongki panena gablak na som ni le ni tang sa sim suak leng mop upa tele median upate aisan na man ding to che aisan na athaman ding to ongki thoi hiawina ong kuan khena balam kianga ong pain balak thu wasung hi balakin akam vai kha khem pe amaute na balam tunga palai semina thu wasung tau asun tak changena balamin bang chiam chile tu zan hiya giak photun to pan ke tunga honggen bang bang no te to konggen ki ding hi chi a ina zan khat tam saki den chang gen gen dia idai na gol ri hiang a ina zan khat tam saki na changina baliam kera pasian ong kilangena nang to om himi te kuai hiam pasian ho pi palian nang to om himi te kuai hiam balamin dong pas balamin pasian kiang a zipor tapa balak mop kumpi pa himi te ho sam sia sakin jina ong chia lu hi chi aman jong im zo lo mo azana agia sakpen to pan theina hi na in suwa omte na in suwa a khol te kwa te hiam china ho pi pai aman jong im zo lo ina hi Israel mi te thupanga bet hazama ma toy mana ong sam siat sakin china ke pen ong ho piu hi achi changena pasianin balam ke thuge ni na amau te na zui ke di hi mi te thupa akipe mi hi manina na sam siat thei ke di hi che tua asap na jong zui hwan pelowina sam siat dinga achial na jong sam siat hwan pelowi ai hangena som na ai sim siak chang isum suak chang na balakin ani veina mi te sol lew lewina a ulian zo amang lian zo mi te za tak zedeu ding ani veina sol ki kina a sol tak chang na tuai chang in jing sang in balam thoin Allah tut pha voin mop ulian te zui chi ani ve ulian te asap sak tak chana balamin athu ngumena ala khaw van te voina jing sang tho baina tua mop ulian te sapna thu mangena ong zui hi ong zui tak chana bang thung tu hiam chile to pan ho pi pa ho pi na mi te zui ai hangin nang kong sol teng bek genin la se min chi nang kong sol nang tua kong gen dinga kong pulak te sep dia kong chi te tua dak na sem di hi chi ayang na to pa lung kim lo imanena som ni la ni sim suak leng pasian he a ama akhak tam ding to pa van tung ming kuan hi hi chi Israel vi te mop sang le a khol na panena dong tang sama mai na tua ra de na balak thu avasung mop te thu balamin umina lakhaw te lavan te voina ong kuani na mop sang le Israel te lungnuam taka atua khol asam siat din ong kuani tai ve tua ong kuan na mun san taka pasian he a ama akhak tam di van tung mi ong kuani khia che lamdang ma mai na tua bang ang kuan khiat tak siang na to pa van tung min a khut suat nam sau do sa in toin na ding in na lampana ala in muina khat veina ala in muina gamlaka pial hiain balamin lampi man apai ki na he ai mai na sa thi ala khat ve sat chang na ani veina bangom ki hiam chile gamlak wana som ni le lia tua chang leng wi lo ki kal
apang tua ka phung om na kong ko chika van tumin ani ve na pang leo leo tua ba ani ve na pan chana Allah in muina Allah amu tak chana balam khenem chipina ama pen bok chip leo leo abok chip tak chana a khenem chipai changa balam he na sat leo leo ni ve na hi thum ve na dong hi a thum ve na gamlang bana som ni le ni som ni ku ka tua chen to pa van tung mi na pa pai leo lewa tak lam le ve lam a hi zong na a ki hei thelo na kong ko chi ka che ve ai zong na tak ai zong na ki hei thelo na kong ko chi ka van tung min na lam pan leo leo na tua ba alam pat tak chana Allah in mu leo leo balam la tunga atuang pan mu thei nai lo thum ve na dong mu nai lo Allah in muai mani na Allah la mu tak chana to pa van to me mu chana balam anwaya lum sukena balam he ma na achiang to thum ve na sat ki thum ve do sat tak chiang na to pa he ta to pa he man na gamlang na som ni le ni som ni ge sim changin tua chiang in to pa in la pau thei saka chi i phok ni na thui na ai zong na sin na ai zong na khat pe pen thum ve dong pai tang tang thum ve dong pen sin na ong tung tang tang chi pen ki mu hi thum ve dong a van tu mi ina nam sao do sa apan na pen lain muden hi a thum ve dong en ayang na balamin mu thei lo balai mu thei ma lo ai chiang a ala ngoi na sat de ni atom na hitok ki thui zo lo rin chi te lai mani na to pa na la pen pau thei saki tu ne na nanun ta na ke ma myang thui na ka tua ka nang zong na tuak di hi lam de ya suang tum te mol tum te gan hing nangon ong pau main inun ta na to pa o bang de ni hiam chida za to pa thu donga si ni pa kitam khama to pa ma ya nuai lu ta biak pian a pe ding in nang le ke to pat ong te hi hallelujah hallelujah tu ni na hikam mal pen thanga ma ma hi tua chena la pau thei saka la in balam kianga thum vei dong nong san na ding in nang bang hong chi ngei ka hiam chi ala ong pau atunga tuang pa balam ho pi thum vei dong nong sa ta thum vei dong nong san na ding ina ken nang bang hong chi ngei ka hiam chi a chi tak chena atunga tuang balamin dong ina nang ke nong mol pi ka khut sunga nam sao atoi hileng ka u thi tua hile nang pong that khin ti hi chi khau ma hi balam suwa ta da dia la pen to pan zangena van tu mi amusak ai la man thei lo tua ba adon tak chiang ina bang thung tu hiam chi le lain balam kenga na khan to rin tu ni chiang dong na tuan na la hello ka hi hiam hi bangin nang hong hi ngei ka hi hiam china dong ki khi adon tak chana to pa thung tung ina to pa in balam mit hon saka chi leitung mit pen ei khem pe ba thuina sami to ki haki sami leimit obe manina khami om chi na hi sami le khami ki om hi atak takin samit hakai manina tua a samitin pen van tung mi mu thailo amu thailo tak chana to pa na balamit ong hon sak balamit ong hon sak tak chiang ina a khut sunga nam sao do san van tung mi in anna lampan muai ama zong law lo ma mai na alu kun sukena bok suki leizang tama bok sukena om hi to chana to pa van tung min bang hangin nala thum ve dong sat na hi hiam enin na khwal zin na hoi salo ka hi manin nang ma hong that digin kong kwan hia hi chi to na dena isim na amain thupa pe khidai manin ken ka khel ki thei ke hi tua muna angol phot di hi pen Israel mi ten thupa ngai na ayang na mop mi te akima nam tuam ten hazai ai hangin
สัมเสดินอากิถอยหางินปัสยานินทุพาอเปียกซาเลยมีหิงท่านาสุมท่าโตเฮานาโตกิสวนแค่จะอุโลหิจีเป็นกิลาฮี praise the Lord อาเตลเซมนี้ถูกตัวปันเทเตลสักตาเห็นคุณเป็นอะไรตัวป้าตัวนี้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวฉันนะวันตุ้งมีองเปล่าหลายนะลาอินเกยห้องมูอินทุ่มไว้ตรงห้องเปลฮีห้องเปลเกยเละตัวมาอินนางองทัดขินินนัลลากะหิงสักดิงฮีลายนะเกยองมูนะทุ่มไว้ตรงเกยองเปลาองเปลโลหิเละนังเป็นองทัดขินินะนัลลากะหิงสักดิงฮีเจ้าเนี่ยนะลายนะก็เขียลฮีก็ควรสินะหอยสโลนะฮีเละก็เจียกิดิงฮีบาลามินโมบาลามินตัวบ้าฮีเละลานงอตช่วยนางะใครมันนะจีนะอามาลงดิบกบละมาไม่มันอาเปาเทโลลากันหิงนางอนโตช่วยนะอัตันตักเสนะตัวฮีเละตัวเปาก็ควรสินะหอยสโลนะฮีเละก็เจียกิดิงฮีเจ้าเนี่ยนะเจ้ากี้ก็สอบตักเจ้าบาลักนะบาลามเกียงอ่ะองสัมเสียสกินจิตเตเตให้อิสราเอลมีแต่องสัมเสียสกินจิตเตเตอาจิตเตเตตักเจ้านะบาลามทรงงับลักวานาสอบนิทมตังเกียตาปัสยันสัมเสียเรามีบังจิสัมเสียดิงก็ฮิฮิมตัวป้าโมสักเรามีแต่บังจิโมสักดิงก็ฮิฮิมฮาเลลูยาฮาเลลูยาอุตนาเตหิเป็นทุกๆตั้งไงสุนเดียงจงอาทุกๆมากไหมบาลามมบีเตบาลักได้ตะกินะติดทอยนะสมกอลตกิจยาลินบาลักหินอาหารนาเตพิลนาเตสังเงนะบาลักเกี่ยวกับเสียสังจินะอัจฉริยะละได้ตะกินะอากิทอยปีโซมหางอัตโตนาตักตะโตปันพัลลอยมันนี่นะโอ้สัมเสียสังกินอาจิเตเตหางนะปัสยันสัมเสียเรามีบังจะสัมเสียดิ่งตัวป้าโมสักเรามีแต่เกินบังจะโมสักเทดิ่งสิเอเมนเอเมนแต่มาตัวนี้นะบาลักินบาลามเกียงอะตะกาวเตอสัมเสียดิ่งนังกงสมาอามาเตบังมาจีเราเป็นทุพานะเป็นโซฟีเจ้าเนี่ยนะบาลามสงเหมาตายจังอาจวาวดิ้งปัสยันเป็นมิหิงฮิโลฮีอามาอินจิคินฮีอาจีบังอินตุงสักโลดิ้งกะฮีฮิยันอาจวาวดิ้งปัสยันเป็นมิหิงฮิโลฮีอามาอินจิคินไอ้มันเองอาจีบังอินตุงสักโลดิ้งกะฮีฮิยันเอ็นทุพเปียกดิ้งถูกกันไอฮีอามาอินทุพเปกินาเกมกะเคลเกียกเทกะฮีคนแบบนี้ต้องปาพัดีฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาอุเทนเอาเตตัวปานะทุพาองเปียคิดนาดงซุยนเดน่าวอสิบละวันตุงลำปนาลุงดำนาสุงปนาลุงดำก็เบียกเปียกหนังผูลเฮียฮีเลยลำฮิเกยโซเลยลำชานาฮิเกยวันลำปันลุงดำนาเลียนวันตัวเอานาชุสิมปนาลุงดำก็เบียกเปียกหนังผูลเฮียฮีตัวปามิทาต่างตาเห็นฮาเลลูยาฮาเลลูยาแต่มาตัวนี้นะนับพิตาเกนะกะลุงดำมาไม่ฮีเดน่าอินเตเตไลเสียงเราซิมนาแล้วไปนี่นะอาหูดิ้งบังเด็กก็ฮิยามเฉลี่ยทิลนาอาเลียนเนี่ยสอมนี่กูทิลนาอาเลียนเนี่ยสอมนี่เลยกูกะปัสยานินอามาอลุงดำสักเตตุงะพิลนาเทนาเละลุงดำนาเปียอาไอฮีซงอินอาเฮปิหวยมิโมเตอฮีเลอาเซบเบกซิสักินอามาอุทะโลสาเตเข้มเปวอามาอลุงดำสักเตตุงะเปียกสักีเลยดานินฮักษาอินเตหิโมเลยตุงไงนาโตตัวเลวจะดูสางสูอินงุมเก่งอาเมนเปสูโลดิหุเตอันนี้นะตัวปากกับมาลินชิโมกมีโมเตมีเขียลเตเลยอาเซบเบกซิสักินอามาอุทะโลสาเตนังอน
ama alung dam sakte tunga piak tho hi chi tu ni na hi lung dam ko na ong phur khiat na ka isu chat lam dang ka sa a to pa tunga lung dam ko na biang na thulu pen tua hiแต่มันนะลุงดำก็เบียกเบียกนานั่งตัวกงเป็นดิงเต้าปลาตัวถูกงเงินดิงมุนดังปูและปีตตัวเงินดีเกยเต้าดังเตตัวเงินดีเกยเจสุปัสยาเลยพิวันพิอาบอลเต้าเจสุขัดเป็นตัวทุเงินดีฮีฮาเลลูยาตัวฮิเลตัวนี่นะอีกิสบายฮีบังนี่นะเลยตรงด้านนี่นะกินเองจิฮีจิอเม็ดเราดีไอ้หางนี่นะวันตุงปรินะตัวเฮานาทุสิมวันตุงปรินะลุงดำนาทุสิมโตเลยไม่ตั้งปรินะขากโจลวินลุงดำนาองพูดคือเซลตัวนี้อินกวนบางกวนเตอนุบุงไปแต่กังชังเตนกวนอาคิปนินอาโจวัวสิอันตาเตงไปแค่เปิดเตตัวฮิทุภาสตันใจสุมินองตุงกิมตาเห็นพูดแบบนี้ praise the Lord ฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวนี้นะเฮลุงดำนาอเลียนมานาเฮเบียงเพียงนาอิลุยเทนัดยิงนะบางอมลายยามจีเลลาเตสมกัวเลนี่ต่างสนต่างสมตัวป้าอินสุงอามาวเตกิสวนะอีปัสยันห่วงสุงอามาวเตปัลูฮีอีปัสยันห่วงสุงอีกิสวนกูไรเลยอีปัสยันห่วงสุงอีกิสวนเกยเลเฮียมาลุงดำนาทูจงเก่งอาจูตักเหล่าดิ่งลุงดำนาทูพวงแค่มาแล้วจิเลยตรงไฟเลยตรงเสียอ่างตายดิ่งไอ้ยังนะอีกส่วนน่ะตัวป้าห่วงสวะกิส่วนไอ้มันเองอีลุงดำนาเป็นไอ้ลมเป็นอันนับตุยเป็นเบียกเปียน่ะตัวป้าลุยสักในโซฮาเลลูยาฮาเลลูยาแต่มาตัวนี้นะนักปีตะกินะทางไอ้ตัวป้าอินสวะกิส่วนนี่นะตัวป้าอีปัสยันห่วงสุอามาวเตปัลลุฮีองปัลเขียดนาเป็นฮิลุงดำกูเบียกเปียน่ะอากิหลังไอ้เวPraise the Lord. Hallelujah. เสียไม่เกี่ยวแต่ลุงดำเก่านี้ปุลปิตุงกะเกนข้าลุงดำบอลอมซาฮิอากุมทักษะอมซาฮิอังตัวอปาโลอากินอลโซโลลุงดำเก่านาเป็นอมลายดีฮิจิตัวปานอมปุลักสักกินะกิมอลนะกิโลมตัดนะอมินะตัวปาหางตะกิวอลโซวินตัวลุงดำเกี่ยวกับวินตุนกังทางเต้นองสมกิกลายฮีตุนจงอมกินตะกิจิเทโลฮีเอเมนเอเมนอเลียนมากำมีกำสาสวนาขององตัวตัวดีกำดำทำไมจะเป็นอมกินตะกิจิเทโลมอกใครเด้เอเมนคนอย่างนี้นี่ฮาเลลูยาฮาเลลูยาที่เทลำดังมาไม่กี่เกณฑ์ข้าไอจะลำดังลัวนุ่งอ่ะอีโมปอยซงทุกคนเป็นกบทุ่มให้หน้าไม่กุมแต่กบทุ่มปันกบสักเจียปุลาขายไปมั้งตัวต้องอมกันตะกิจิเทโลข้างโน้ปอลเขาเป็นโมเลียลาเวตโลนี่นะกบสักถ้าเขาเป็นกิเลสทันเลยจีเขาอาเกนอมจีเอเมนอมตังตุ้งกันตะกิจิเทโลแบบว่าโมเลียจากโนโลนี่ถ้าเขาละกบสักวัวเลี้ยงกบสักตีนี่ตัวเลี้ยง6 7มั้งวัวเลี้ยงนะเขาไรใส่โมปอยของตุงตาไงตัวเป็นลำดังสาไกเวฮัลโหลตัวปาดองสิกนาจะอิปุลากพักนกนั่นนี่นะซับอเลียนงานเอวสอมนี่เลยลีนายอินสุงะลูฮิโมนาดิงอมโลฮีจีนนัทเทดิงะนายอินกิมเนตยังอินอากิตาสัมบังมาอมโลดิงฮีเอเมนเอเมนตัวเป็นวันตุงลุงนับนาวันตุงลุงดำนาวันตุงทุสิมต้องกินเงี้ยเคลนาลุงนับนานังอาเจียงอากิสัมอมเล่าจีไปอากิสอุเพย์ไปไกเวเอเมนตัวเล่าเลยตุงดาดินอมเด่นดิ้งกิสัมเด่นดิ้งกิสัมเด่นดิ้งกิสิเหล่านาเลยตั้งตัววัวตัวเลงี้มันเองไอ้ฮานี่นะวันตุงไปเราไปตัวลุงดับนาทุสิมงาตักเจียงนะไงอินกิมไงอินปั๊มไงเจียงจังนั่นลุงกิมดิ้งอากิสัมอมกินเตอจีฮิโมกีคนแบบนี้นี่ฮาเลลูยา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 เซลเลียนเนี่ยเนี่ยสอมนี่เลยทุ่มเซนมีเตโอกิปาคุณลาตัวปานาปัสยานูตัวลุงดามุน
nau ten an na hau theina dingun ni danga bangin khanna khopigwa tu gwa phal bigwa ahoi bekza ka hong zu sakhi to pa min thana thupina tangkik ta hen jon ta te tong ahoi bekza hi ahoi bekza hoi bek asangza amana ang khiat den hom tholo lungkim siam dingina jaisu pasien thupa pakik ta hen hun bek hom ni hallelujah hallelujah torina lungdam kau in kwan te pen phal bigwa tu gwa khopigwa ahoi bekza amawa ding to pan ki sama sakza sun ai manin tua pen about the do semin zek siam ai manin he lungdam kau na kau lo thei lo na he thu pen ong phul khia hi mo kai ve he lungdam kau biak pen na di ong phuang khia hi mo hi praise the lord te ma tu ni na ka thanga ma pen khopigwa tu gwa phal bigwa ahoi bekza chi Israel mi te mana to pan avak lai takin kasing andi kanita andi chan ni thum le sagi ane khop ding atun khol hang zan ai mu du ten na muat zel chi ai ve muat zel toi ma tu ni na e adi do hoi bek za ang piak pen pal am lo ding ne lung kim siam ding na seon ta la te som thum le sagi tang li sim chagin to pa sunga lung kimin amai na dei na hong pe ding amen amen to pa sunga lungkim na pan le lungdam na akigom khom pen om khong thailowil lungdam ko biak pe na sango biak pe na anam tu yong ki pan hi to pa mi tha thu bi na tang ta hen hallelujah hallelujah to na tu ni na nak pi takina thanga ing Esaya so nga le tang thum sim chang ina ama suwa lungdam na le ki pa na lungdam ko na le la sang na oging om ding hi hallelujah tun itungan na to pandong ina lungdam na ki ko na oging ibang kwa chia ta to panong pia hi ahoi ki ko na ahoi lungdam na oging to eite ji ong phong zel wang len to pa min thang kik ta hen praise the lord to ma tu na pitang na thanga in la te so nga la tang sim sim chen pasiano keima suwa lung sim siang tho ho piang sakin la athak aman ngai sut na ka sunga hongguanin lung sim siang tho na sunga na kepa lung sim siang tho takin to pa mai phana son le lamdang mi ten piang thei ken te chi na in sunga lungdam na alian akan zo athupi zo ong tong sak zel ding hi hallelujah mi ten piang thei ken te chi ki chen to pa ana sep na ki pan hi zo praise the lord te ma tu ni na keima suwa lung sim siang tho hong piang sakin athak ama ngai sut na hong guanin khalle ki chibai la athak ngai sut na nga tan chen ki chibai sin wa ko yong ki chibai du ngai athak ngai sut na nga tan amen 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 nuam ve sa ve tua lian ve in quan pi sin nei chil ma bang lian ai goi tua nuam ma hi ve tom han som lai ni dena isim khirahi pasianin ama alungdam sakte tunga na khem pe piak thohi thil na alian ni ne som ni lagu bang dai kai ama alungdam sak phot ni hallelujah ama alungdam na dian kuan ke phot ni ama alungdam na dian pe ke phot ni ama alungdam na dian ki hing piak phot ni ama alungdam sakte tunga to pa na khem pe piak thua chi mo ki praise the lord ama alungdam sak thelo mi mo mi khialte asep beksi saka ama alungdam sakte tunga tua mi mo mi khialte sep thabar kempe lak sakin piak thoi chi bo tua to pa alungdam sakte tunga piak thoi chi se nei nak lai na thoi hi ven asep bek asinwa mi ke ya agui aga alo chin na to zong gwal zo na khomwal aswa khom dingin nang le ke to bat ong tel te hiang praise the lord hallelujah dei ta khut beng di dei khut kim sing sai te amen amen hallelujah hallelujah tu ni lungdam ko biak piang na hin i lungdam ke level hi thei vet lo di mo
ฮาเลลูยาลมทุสอยจุนอามาโลกัลโรจีเวนหมายตกซานาเหนนำเปลี่ยนตัวปามาไปหุ่นชิโลปีลุงดำก็เบียกเฟียงนาลุยอากงเบียกชงตั้งหุ่นจีเวนฮาเลลูยานวมสามเท่านั้นเรียนทุ่มแนวสอนในทุ่มไอเต้แค่เป็นอันเนนตุยดอนินอิเซมนาทมันต่อลุงดำมินอิอมไทยนาดิงอิอมดิงอากิโลมเฮียตัวเป็นปัสยานหงเปียกเล็ดส่งอาฮีไอเต้แค่เป็นอันเนนตุยดอนินอิเซมทมันต่อลุงดำมินอิอมดิงอากิโลมเฮียตัวเป็นปัสยานหงเปียกเล็ดส่งจีบฮาเลลูยาอิเซมสานาเตเอนาอิลุงคิมเทเจเลฮิเทโลตุนหวนจริงใครจริงเตตุไลตักเบลเซนปีนอนโลโมอันเตะใครกะแค่ตัวปุกตัวบังเตะอันนั้นหัวมิดเดือดดำตามเลยเตะอายังไงนะเขาหน่วยไลตักมาเป็นอาจีนใครกะต้องอาลุกิมมะโมกีอินุปีเตโมอันบุกลำเตลุงกิมมะไม่แต่แม่ตัวนี้เซฟนาขัดเปลือกตัวนี้นะที่ตั้งไอเตะแค่เป็นอันเนตุยดอนินอีเซฟทำมันโตลุงดามินยอมดิงอากิโลเบียตัวเป็นปัสยานของเปียกเล็ดส่งตัวลุงดับกบเบียกเปียนไอลุยเทยงปัสยานองเปียกเล็ดส่งปัสยานเกียงปนาอิงะเล็ดส่งเลียนเป็นไอฮีฮี praise the Lord ตัวโตปันตรงนุ่งมินทันดาตังจิกตาเฮนฮาเลลูยาฮาเลลูยาลุงดำตักตะเกลาเตสอมาสอบนี่ทุ่มอิตางซิมซิมีเบียกเปียนนาดีกินลุงดำเปียกนาจีเบียกเปียนนาดีลุงดำเปียกนาหงไปปีมินเกยหงปะโตยเบียกเปียกนั่นเองลุงดำเปียกนาหงไปปีมินเกยงปะตัวตัวยังเอาซานสักวะนาคำพัทธิเวียเอเมนฮาเลลูยาแต่แม่ลุงดำก็เบียกเปียกนาไปปีตัวนี้นะอากังเทนก็ตีนกวนไปขี้เราอาลุงดำเตลุงดำปีเสียมอาลุงดำหัวหน้าอาลุงดำเทจิเทจงอีทุพพาเป็นอากิบักไอเวฮาเลลูยาตัวนักพิทักษ์นาทางเองลาเตซาเลซอมเลวต่างซอมนักปีตั้งแต่กิมนากระถวกฮีกัจจีหุ่นเจียงนางอนินก้าวหน้ามากะเลนจินเต็นฮีฮาเลลูยาจนตาเตหักสันนาตัวเรายมเกยเกณฑ์เทนาสินขลุ่มผู้ขลุ่มยมเกยไอ้ยันฮิลาเตไลอาดปาต่างซอมต่างต่างซอมวิจิมเจงนักปีตั้งแต่กิมนากระถวกฮีกัจจีหุ่นเจียงนางอนินก้าวหน้ามากะเลนจินเต็นฮีอุปนามะเลนจินเตนะอากิบอาเขาดิ่งนันนนตานอาทักินโตปาขุดหมายองลองยาตาเห็นคุณเดินคำกินที่เพลสโลดฮาเลลูยาฮาเลลูยาเป็นมาตัวนี้นะอีทุปีเป็นบางยามจิเลลุงดำเก่าเบียกเบียกไหนลุงดำเก่าเบียกเบียกไหนลุงดำเก่าเบียกเบียกไหนสวะเฮนั้นมุนงะเลวินะกีเอ็นนาเอลนาเตโดมุนงะเลวินะเสียงเท่าเบียกเบียกไหนเป็นมุนงะฮีเสียงเท่ากิได้สักนาเป็นมุนงาเสียงเท่ากิลุงดำปีนาเป็นมุนงาฮี praise the Lord ฮาเลลูยาแต่เมื่อทุพพะอภิยักมีเตเป็นลุงดำกูเทฮิเสเดย์เดี๋ยวนี้นะเกณฑ์คิดยังบาลักบาลามแต่ลมตากิโตเป็นอิสราเอลมีแต่สัมเสดีเงินนักปีตะกันหันเช่นอากิถอยหวังอากิกาละปลายเซมฟันตรงมีอมลานางอนาตบนาเป่าที่สักลานางอนินชูเกนตาตัวนี้นะสัมเสดวมมาแต่สัมเสดเฮโลเต้าปาหมอสักเรามีกันบางจะหมอสักดิงปัสยันสัมเสดเรามีกันบางจะสัมเสดเฮดิงอจิตาหิโมกีอุเตนาอุเตตัวซาดนุนตานาฮัลวลินมีเตเอรินอมหุนเชียงลุงดำโกเสียมินเอเมนถ้าตั้งตัวถูสอมกันทูเงี้ยนี่นะไม่ยินได้ดีเด่นเต้าปาเสียนหักเลยชินอาหุนตุนเชียงนางอาดิงินอาหอยเบกซาพัลบิกว่าตูกว่าฮอปบิกว่าอาหอยเบกซานางอาดิงินในอินกวนสวาดิงินนันลูปาสวาดิงินบอลปสวาดิอาหอยเบกซาวานปนินโตปานกว่าอังสุสักเดฮี praise the Lord ลุงดำก็เบียกเพื่อนนำตุยอลุยโซเซลิกนะจนตาเตโตปานทุพามไปกิมเจตาเฮนคนแบงคอมนี่ praise the Lord ฮาเลลูยาฮาเลลูยาคุณอมไลเตแชมเมนคนอาบนี่จางมาไม่แต่ตัวน่ะตัวนี้ลงดำกนางในยาอุปานังคันทางเต้นกวนเฮปินาตัวที่ลำนั่นนะอดสกุลลาอามาวอัตุเดีย
aki se amau na khateng hilamang tu hen la tua tuna amau in kuan lungnam ko na amza za asam to suak pa hi ne leกดปีแต่ตุนาดิงุนส่วนกาเลนะฮิรานาหุนมันพาหุนนวมตักเละปัสเซียนนิปิดีเสียงเทวตักเตเบียกบุกเสียงทวาฮิจะองกายขออิปัสเซียนตุงัลตุนักปีตักกะลุงดำนาของกมาซาเองฮิรานาตุนีนะหุนหอยหุนมันพาหุนบางจีเดียขัทักฮิลายนะหุนกิงักมะนะสุงะปอลขัดเตบังอินเปรมาบางจีเดียวเฮียมลุงดำจงกงเสของจงจีขาจงอมขัดไทยดีงาไอจงอินะตุนีกลุงดำกงนาวเป็นมาซาเอลายเสียงทองเดงาเสียทางนี้น้องซิมคินินตัวบ้านเกี่ยงเกี่ยลายเสียงทองได้เตียงกงซิมเดงามาซาอินะฮิรานากลุงดำกเบียกเปียกนาวกันในเทนดีงวินะบอตกจะสกาบอตเตนนาปีตะกินตัวจิวาเกตัวจิเกหุ่นอมนอนเกมลุงดำบอลนายต่อจีดานี่นะบางมาองจิเซลวินะหอยตะกากระเดนี่มาองเปียกไม่นะบอดเตเลปอลปีมีเข้มเปตัวนักปีตะกับลุงดำนางปุลากมาซาเองอันนี้นะตัวเบกทำเลวินะฮิดานะอเปียนเทนะดีกินะโกอินกวนเบกินกิฮิเทเลวินะฮิดานะงานของงานสิสันล้วนนามาอุดกันลุงกุลกะฮิมาดุนะงานเปียปาขุดทสังขุดจะทางเตโตอามาอินกวนโตนวมตะกินงานงูเทนะปัสยานินฮิดานาอินเอกดิ้งเละอีโดนดิ้งอามาอินกวนตัวฮิดานาสางบอลปีเทยไม่นักปีตะกินปะทังเตอินกวนตัวจงนักปีตะกันลุงดำฮิจิตัวปุลากมาไซน์ตัวเบกทำโลวินาฮิดานาอเปียนเทนะดิ้งนะโกอินโกปะทังเตตัวเบกฮิโลวินาปอลปีบุมมาโตมาอีปันกูลาฮิดานาจิงสังเจเลงโกจงอีตัวอมขี้น่าเจียงจีน่าสาเขาต้องลิมเอ็ดมานะเป็นลิมเอ็ดเต็กๆแล้วกี่บ่อยเต็กๆดีด้านที่ซอยนะตัวให้ไม่นะเป็นเอ็นคอลเกลียงเป็นอันนั้นเซนปีโซดาที่อินตัวสังจงเป็นกี่บ่อยมากไม่นะตุงลำนัวมานะเป็นหน่วยลำเป็นนักขัลเปียนี่ก็จะหุ่นดีงูสร้างอินะอันในวาลินะก็น่าจะปูเป็นตั้มโจให้มันตัวเป็นปอลปีมีเต้นน้องไม้สักนาดีงูตัวงทุ่มมาใส่เละลุงดำองกอมปะยังไงตัวเบกทำแล้วเนี่ยตัวนี้ไอฮิดานานัวมาไม่นะนาปัสยันมินพัฒนิอมหางนะอันหัวนะอบวยมาอมให้มันนะอันหัวเตตัวจงนักปีตะกินกับลุงดำนาของเปทุเงียนเสียมเลยไม่นะตัวแต่ของเงียนมาสเกลเดงของเจียงของกิมังฮิลเทยมันนะจีนะตัวกับลุงดำนาเตกงปุลังมาซาตัวเบกทำแล้วนะตัวนี้จงไอปอลปีเบกฮิลนะมุนตัวปนะกันเอาเตของจงกับสมุสลมลำจงอาเซียเตของมากสมุอาตัวเตจงไปลายจงอมคัทเทดิงาจงไปขินหอนขัดจงมุกให้มันนะฮิดานะคงซับนาอูโอคงกูลุงดำนาเป็นฮิดานะนองอมนาอูเป็นนักพิตกลุงดำฮีจีเป็นอมปุลากมาไซน์เตจะจงนุ่งไปลายเดียเตอันนุ่งคงเบลับกิกดิงาตัวมันนะอามีมาลินดิงสักแรงตั้มเปียนให้มันนะขัดเบเจ้าอิดินสักเจ้าอิดินสักเราของอมเจียงเป็นใบซาจอยมันนะตัวที่ด้านนักลุงดำกูนาองวับเข้มเป็นตัวนักพิจารณาลุงดำฮิจิเป็นอัมสเปนี่นะตัวเตียงเป็นเงียนมาใส่ไงอินตัวลายเสียงเท่ากี้เด็กเตียงกงซิมสุกดีงาลาเต้นนับซาเลสอมเลกุกต่างสอมเลต่างสังนี้นาเป็นต่างอาเซียทางนี้น้องซิมคินินะอาจมาองซิมนี่ไงตัวป้าตัวลุงดำกูบางเฮียมจิเลอามาหัวยาอามาอินากิบตังตุงฮีลาเตซาเลสอมเลเกียตังขนาฮีอามาเบียกนาเงยนากิบเตกสินจางินลุงซิมทุตังโตนังมากุงพัดดิงฮีลาเตสอมเลกวาสกีนาฮีทุมันนังเงยนากิบเตหางินนังมาพัดดิงินจานกิมไลตะกินกระเทาดิงฮีลาเตนัมบัดซาเลสอมเลกวาสอมกุกเลนีฮีลุงดำกับลุงดำนาเป็นปัสยันเตปัสยันตุงะกูนบางเฮียมจีเลอามาอินากิบตอนตุงฮี
ลาเตซอมทุมละกุกต่างนี่นะอิสายะนี่ขันนี่จางอินมีเตอินโตปาโอเกตุงะหนังนะเฮนาดำตาเกนงเฮนาหางินะนังตุงะกะลุงดำนากงโกดิงฮีบางหางยามจีเลตุนาเป็นอิสายะเลียนซอมเนี่ยเดียวขันนาฮีโซนาอเลียนนี่อันเดียวกว่านะฮีหางินเกกะฮีเลลุงดำนาโอโตเบียกนากงเปียดิงานะเจียมสาทุตังทุดิกินโตปาเกียงปันพัดนากงเปดิงฮีอจีฮีโซนาอเลียนเนี่ยเดียวกว่ามังมูนาเลียนสอมเลขัดอเบสาหุนเลตูหุนาอมต้นตุงวางเลียนโตปาปเสียโนตูอินนาวางเลียนนาใจอินอุกดิงหงเปียนหินนหิมันินนังมาตุงะลุงนบนากะลุงนบนาอุกงโกอุฮีอาเมนเอเตปเสียนินพัดนามินทันนาปิลนาลุงดำโกนาเลปาตอยนาวางเลนาเลทานาอตอนตุงินนังอาหิตาเห็นอาเมนมังมุนาเลียนสกิอันเดียวซอมเลนี่ตัวเต็งเป็นกะลุงซิมสุงาฮีนาตัวเต็งซาร์มอนได้กงเงินเกดิงาตัวหิมันนาอัมมาซาอินฮิดานากะลุงดำโกนาอบุลปิวเป็นบางเฮียมจีเลกินตอมขัดของเลมมาสตัวคิดจังนาอินกวนปีนุกงซัมมาสดิงาที่เป็นกะลุงดำโกดิงเป็นNAYC ก็ไปมาวัวเป็นมอเตอร์เอ็กซ์เดนนะตุงโตนะเกตุงะปัสยานิลุงดำโกดิงขัดองสวกหินเป็นเกมาตุงะกิโซนาอมลอยนะถูกกะเงนะไอ้จงอินตัวขังโนคบปีบางไปดิงบางเปกะลุงชิมาอมเวลเราไอ้จงอาเป็นเกนุนตากนาสุงะกะเนวตุงปนากูนมาเป็นอินกวนาปัสยานมินพัดิงปัสยานปาตอดิงปุกอสเปลของไปดิจีเป็นกันเอวตุงปนักลุงกุลเป็นนะฮิเกียป่าเป็นนินอูดเกลียงเป็นฮิสุมเลปายจงกิเปขินัยเตจินนะนุงตอลงก็ไปนะตุงตอนี่ปัสยานินฮิขังโนคบปีสุงะจงเป็นปัสยานักปีตะกินองลองอามาสุงะนบสักนาฮิจงนะอามาขาอมปีนะเกยเบกิโลมยะกตาเตวนั่นแหละจงปัสยานตัวตุงตอนะกระทุงเอ็ดนาเป็นตัวป้าโอฮิเปทุนงทุกิมเปียเละเกณฑ์กวนปีนูตุงะจงอลุงซิมสุงนางเซมินจีนะตัวกังเงินนาเป็นปัสยานงดองอินอินกวนปีนูตุงโตนาจะองยิงแค่มันตัวเป็นกูนูปากิทุกิมมานาโตกะฮิเป็นลุงดามาโกหิงจีเป็นเลยตุงปิลนาโตฮิโลเลยตุงเสียมนาเลยตุงในเลลามอินเลโลจีของเลมอโตหอยจีของอินหอยในมันจีของเลจวยเซตุนจอกุมซอมเลกุมงาจีบังกุมซอมเลกุมนิจีดันลำเตฮิโลปัสยานิโกอินกวนสุงะอามาขาอมปีนานบสักนาอมเปียกเป็นลุงดำเย็ดให้มาตัวเป็นตัวเนี้ยกับลุงดำโกนาอัทุลูฮีตัวมันเนี่ยนะตัวเป็นปอขัดเต้นลุงดำโกนาเป็นอีไปเชียงบางเฮียมลุงดำโกนาบุลปีเป็นกิดงหนวมหำตั้งให้มันเนี่ยตัวเป็นนงเทศักมาสดิงนะตัวอังทุมมาใส่ไงตัวน่ะยาอินกวนปีนูกษัมมาสดิงอามาองเงินมาสละอนุงอามาเงินเหล่าเต็งเอ็นโชไก่เทมาจีดานเห็นอามากษัมมาสดิงอามาองดินก่อมินอามาลาเชียงทวจงสิมนางนี่มาสละเมื่อนาปังเต็งตองลายเสียงโทรลดงานนางนี่ลาเตนัมบัซาเลสอมเลกวาอัจโลปัสยันโชไงสุญญาเงานาสอมแกเลขัดนาหงหดแกดิงกักงักนาอินกะทาเปตานางมาทูมวงอินกะลังเนนฮีสอมแกเลนีน
na tu jam na te ka he de na in ka me mi te than so ta hi chik chang in hong he dem ding ra yam kong chi hi som ya le thum ba yam chi le ke pen me khulaka akikoi ta chak kun to ka ki bang a ai zong in nang ma nge na kip te ka mangel tuan ke hi som ya le li na sem pa in bang kan ve ngak nai ding ka hi yam ke hong bo se te chik chang in thu ken ding na hi yam som ya le nga nang ma thu a zui lo mi ki pasak te in ke ma hong sia na in bum ka to hi som ya le go nang ma thu biak te kem pe ma tak tak hi ama te in chuma lo pi in ke hong bo sia u hi ke hong hu in som ya le sagi ama te in ke hong that zo de tak u hi ai hang in na thul na te kamangil tuan ke hi som ya le ya na kam pa na te chi pa na te ka zui che na ding in nei na kip to ke hong hing sakin som ya le kwa to pa o pa tunga nang ma thu kip to tung i som kwa nang ma se na nang ma tu ma na kham to tung in kip hi nang ma in le tung na kip saka ong ton tung hi som kwa le khat nang ma se na to tu dong en ama te ke pu hi bang ayam chi le na kem pe nang ma na se ba hi som kwa le ni nang ma thu no ma sa lo hi le ke kim chwa na ka ki sakin zo ta ding hi som kwa le thu nang ma thu te ka mang ngel nge ke ding hi bang ayam chi le to te to nong nung ta sakhi som kwa le li ke pe nang ma a ka hi ke yong honen bang ayam chi le nang ma thu te zui ding ka han cham hi som kwa le a mi lo te in ke ma hong cha ding in hong bu ku hi ai hang in na te chi pan na te kin kalung mai ding hi som kwa le ku akichinga akingai sun na te kem pe in mong ane na ka mu kina ai hang in na tu piang na in mong me lo in zai ma ma hi som kwa le sagi na thu de ma ma in su ton tung in kalung mai ngai hi som kwa le kya na chu biak na en kalang te te khem pro sang in apil zo in hong bol hi bang yam chi le tua pen ke to ong khom den hi som kwa le kwa ka sia te khem pro sang in thu ka tel zo hi bang yam chi le na te chi pan na te ka ngai sun sun hi za khang am te sang in thu ka tel zo hi bang yam chi le na thuil na te ka zui hi za le khat na thu ka zui the na ding in kam ta sia khem pe ka pel hi za le ni nang mai hong hil hin na hi manin na bia na nge na kep te panin ke ka pel ke hi za le thu nang ma thu te kum ma ma kwai su sang in kum zo hi za le li na thul na te hang en chu thei te na ka nga hi tua hi chang in ama lo lam pi khem pe ka mu da hi za le nga nang ma chu pen lam hong la ting me ba khia ka pai na lam pia ko ba ka hi za le ko achuma na hi nang ma pia na nge na kep te azui ding in ka ke jam ke na ka kep sa ken hi za le sagi na pi ta ken kem na thok hi nang ma na to pa o nong chang sa bang in ke ong nu ta sakin za le kya to pa o pha de nong pia na te hong sang en la nang ma pia na nge na kep te ke ong helen za le kwa nisin kanun ta na alawa suma om yin ngel a ai hang en nang ma thu kamang ne tuan ke hi za le so migilo te en ke thang hong sia u a ai hang en na thul na te pan en ke ka pya ke hi thu pan thu bang piak sak ta hen Hallelujah. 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 Cái dòng ông điang góp như nghe. Hallelujah. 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 Hallelujah.
ลุงดำมะไม่ไงตูนินภาษีนี่นะหุ่นห้อยหุ่นผ้าองเปียนะตูขา Thanksgiving ขาลุงดำขาไอ้นะภาษีนี่นะลุงดำใช้ดิ่งนะก็วินกวนตุงลุงดำนะโอกิงเตองกิงสักนะมิกิมีจินี่ดูเอเสีย Thanksgiving ขา November ขาเป็นมีเข้มไปวินลุงดำปล่อยขาลุงดำขาโตฮิบังอาชิเซนเตองกิตัวสักเบียกภาษีนินมินชนางมาสตาเฮนฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวนี้เป็นลุงดำมะมาไงเดินเอาทั้งเกณฑ์เต็งฮิปะอินมออีน่ะลายเสียงโทมุนขัดองซิมพดนี่ไงเดินอาเสียทั้งซิมเป็นมะองซิมมาสเป็นนี่ไงลุงดำกบเบียกนาหนังตุงะกงเปดีงาตู้ปาตุงะถูกงเงินดิ่งฮีฮาเลลูยาลุงดำกบเบียกเปียกนากะลุงสิมังสัวกินะที่เป็นอดังส่งลุงดำกบเบียกเปียกนาลายสังโทโซตัมปีตะอมนะปีนะกระเดกเดียกเดวีนะตู้ปาตุงะถูกงเงินดิ่งอุฮีจินะฮิทุงเงินนาส่งเป็นปัสยันเบียกเปียกนาอิลุยนามะขดาตรวจก็จังทุงเงินนาจิเป็นอิฮิโซตันตนามาต่อถูกเงินนี่นะอามามินกิพัดหิมันนี่นะฮิทุงเงินนาจิส่งเป็นปัสยันมินพัดนาอิจัดหิมันนี่นะตัวกระเดเดียกเดวนาฮิดีหลายเสียงทงเตลกะเฮียอินะตัวคิดจังนี่นะอดังซิมไลหนึ่งจบอเลียนสอมลีและนี่อเนวงานะนี่ดังอินมีเกนซอนไปกินนังกะหงเทียตูอินเกยมามิดมาต่อนังกะหงมุตาฮีนะตัวคิดจังนะโซฮังอเลียนทุมที่เป็นเบลอเนวขัดปันซิมหนวมไงงานาเบกกระเดกกระอาดแค่ที่เนี่ยอหิจงนะงานาจงขัดนาปันงานาจังซิมหนวมิงโซฮังอเลียนทุมอเนวขัดปันงานิโคเดมัสอากิจีจิวมีอุเลียนขัดออกมาอามาเป็นฟาริสัยอากิจีมีเตปอลอฮีขัดเวจานเขามีอะไรตะกินเยซูเกียงะวะปายาเสียโอมีขัดเปกปัสยานินอมปิโลฮิเลฮีนลำดังเตกัวมาอินบอลเทโลดิงอหิมันอินนังเป็นปัสยานหงโซลเสียปานหินากะหงเทอุอีอาจีฮีเยซูอินอามันตะกินกงเกนินะมีขัดเปวอสวกิเกเลปัสยานอุกนาสุงะลูเทโลดิงฮีอาจีฮีตัวเจียงอินนิโคเดมัสอินมีขัดอเตกคิดเจียงอินบังจะสวกิกเทดิงอหิเฮียมอนุสุงะลูดกิกินสวกิกเทดิงอหิเฮียมจีอินอดดเจียงอินเยซูอินอามันตะกินกงเกนอินะมีขัดเปวตุยเลขเสียงโทโตอสวกิกเกเลปัสยานอุกนาสุงะลูดเทโลดิงฮีตัวคิดเจียงนะสอลตากอเลียนนี่อเนวซ้อมทุมเลเกียนนาตัวเจียงอินปีตาอินอมาวเตกยังนโมนาอุกิสีกุนลานโมนาอุองกิไมสักเทนดีงินเยซูคริสต์มินโตตุยกิภูมิเจตุนตัวฮิเลปเสียนเปียกคงขาเสียงทงนงะดีงุฮีนะขัดอมลายโซฮังทุมนาอันต่างลีนามออันเนวขัดไปก็ไม่อเลียนขัดไปก็ไม่จ้าตาเตบังอินกะหงเนมีเตอามันตะกินอากามตัดนาอุกะจางนาหางอินกะลุงดำนาสางอินอดังลุงดำนาเลียนโซบังมาอมโลฮีอีลายเสียงโทซิมนาเตโตปานทุพังเปียกสักตาเฮนอีลายเสียงโทซิมนาเตจงปวดดิ้งจงหุ่นจงหม้อหุ่นจงอมเกยนาลุงดำกกนาลุงดำกกนาแล้วมาอีไปดิ้งตูนี่นะตูปานกลุ่มซ้อมชุมและกลุ่มเกียรติซุงวิลเวลเป็นเลยตุงละมาหนุ่งตาอีนะปัสยันมินพัดนาของจงนวมจงสะเทมะจงพัดเทมะจงลามเทมะทูจงเงินเทมะฮิจงนี่นะตัวเตสุงะปัสยันอมปินาตักเป็นฮิบังบังจะกาฟิลเทคนาตักปัสยันฮิตงะองอมฮีจิบังปัสยานินกะโถนากันนาเสพนากะโลกวนนาวักสุกวักตรงนาองเกมฮีจียอามาอมปีนาตักกะงะเป็น
เกณฑ์เทยละเวเกณฑ์เทยละวินะไอ้ตรงนี้นะตู้ปานตูลนี่แหละซ้อมนี่แหละคัดดิเซมบาใครนะฮิตงะซิงซงซาร์วิสกินเองนะตัวนี้ตากาเป็นซาร์มอนเป็นเสียโจเซไปเวตัวนี้นะอีคริสเตียนลิฟวิ่งด่านองเกนี่นะบางจ้าพัศยันตาเตเป็นอีกคำนาเข้มตัวลิมพาสวดซ้อมดิ่งฮีหังFacebook ของอีเหนาของผู้สวกเราดิจิด่านขององเกนเจตัวองเกนเจลายตากาเป็นกีกลุงซิมาโอ้ฮิเซนมาสิจินกลุงซิมากะฮิตยังของสาเหตุฮันินดินเทียลามเทกบและฮิลวินสาเหตุฮันินตัวด้านองมินตัวเล็กตัวนี้ตากาเป็นกิขบนวมสลัวกันซิงโซซาวิสนวมสลัวตัวเจ้าอินเจอินะตัวปนาตัวนี้ตากดิเซมบาคาสอมเลงานนี้อากิปัดตัวนี้อากิปัดเป็นถุงเงินตัวถุงเงินตัวนะปัสยานี่น้องอมปีนะลายเสียงทูซิมนบสักนาคาสุงนบสักนาองกวนี่นะบางจะฮิอุปนาของนี่ดังกัดเตลเทโลจีนี่ปัสยันทูโมนาไม่เตมีเข้มเปกโมฮีจีนะร้อมไล่ขักสุงปอลุยนไม่เตมีเข้มเปกโมฮีจีอเกนเตของเทมาบ้าโลอาฮิซงนี่นะปัสยันขายน้องอมปีนะทูห้องเงนี่นะอินตุงเกี่ยวกับควงเต้าตัวรีบายไฟกำจังนะจานอีมุจงอีมุเราเลียงตัวบังทูห้องกังเงียจังนะปัสยันนี่อามาอากำมัลเตอติลเทดิ่งนะกันุนตักนะอาสางเทดิ่งบักเฮลวินะอันกลุงซิมินนุนฮิกันุนตักนาจุยนี่ไงจิจะดงปัสยันอมปีนาคาเป็นวันตุงนบนาเกยสุงอังตุงฮิฮาเลลูยาฮาเลลูยาวันตุงนบนาเกยวันตุงนบนาเกยสุงหงตุงฮิวันตุงเฮานาเกยสุงหงตุงฮิวันตุงได้นาเกยสุงหงตุงฮีวันตุงดำนาเกยสุงหงตุงฮีฮาเลลูยาฮิลาเป็นองสวกแกองสวกกินนะนี่ดังนี่นะวันตุงนบนาจิน้องนักขานสร้างเงยอยู่ตามเทโลฮิวันตุงนบนาจิเป็นถูกเงยเลยตุงนาเกเป็นนินเทมบังอามุทยาปัสยันตัวกิฮวันนวมกษักตัวเป็นขานซาเจเลยขานซาเจลินะตัวเป็นนวมสัมมันตัวป้าโอเลยตัวกลุ่มสอบชุมเล็กกลุ่มยัดสุงหนังมะเทโลวินก็เอามาไอ้ส่วนตุนหนังมะน้องเทสักน้องเตลสักคิดจังไงนะทั้งบ้านเขาปีตัวนวมจงหาเกี่ยองขัดนอนกันจีนะถูกกันไงนี่ฮาเลลูยาอินะนวมสเตย์เซลโมอินะปัสยันอมปีนะปัสยันอิดนะเป็นโอ้ปัสยันนี่มีหิงเตยี่ห้อยโลกลายตะกินซงอีเสียดลายตะกินซงอามาดนละว่าสุมละไปอีสนเสียดลายตะกินซงปัสยันอิดนะเป็นมิกิมตุงอ่ะน่ะเสียดลายตะไคซงน่ะห้อยลายตะไคซงหุ่นเข้มเพราะว่าปัสยันนี่เป็นอามีเตองจริงเด่นนี่นะองเกมเด่นฮีจิเป็นเตียวมาไว้ฮาเลลูยาตัวมันนี่นะอีเบียกปัสยันเป็นผัดตักมาฮีจินะเกยตุงอ่างกิลังนี่นะตัวคิดจังนี่นะลุงดำนาดิ่งจิเลียงเบลมินบางจะมอตัวเสียเต็งตัวมอเป็นข้าเกาทั้งองหนุเสียเต็งตัวก็วินกวนบางจะโกวินกวนบางโกว่าขปาอีถูกห้องกังเกตุเจียงซองอันเนวเลียนมออันเนวเลียนของอีบางจะมีตุยล่วงเลี้ยงมาถูกห้องเงินเสียเลยนะบางจะมีอีลุงดำกุบางอะไรอาจิของทรงมินจิตเหยังไงไอ้ทรงนี้นะถูกห้องกังเกตเจียงนี่นะภาษานี่เป็นลุงดำนาที่ไว้สิข้อมปีไปมาจูไลข้ามเขาทั้งตัวเสียดมาให้ได้เว้ลุงดำถูกเขาดีจินก็ลุงสมั่งสวกกินไอ้ยังบางจะอีตัวเด่นก็เก่งเตียงตัวอินกวนบางกว่าของลุงดำล้วนนั่นเองเขาทั้งใกล้เจียงหม้ออามาส่งลุงดำเกยใจลุงดำแล้วเลี้ยงเราดีจิของก็ไงสุดจังผู้รักแข่งงำเราเว้ตัวจังไว้สิข้อมปีไปนะตัวเตียงส่งไว้ตั้มปีตักขัดเวียเด็กตุ้งหินอาเกนดันตะกากูขังเราเต้ตุ้งส่งเซนะแต่มากไม่หนักงี้รัวจิดานากูส่งล็อกรถอีกกิถอยรถดิจิของกิถอยเกยนะปวนซบใส่ของปวนของซบสักเกยนะผิวเงินบังเฮียมนาวบังเต้เพย์ตุ่มเต็งมังยิสักมังไงปวนเต็งอันน่ะเต็งปวมังไงไอ้ยังเพย์ตัวโมขัดจงมโลยังถุงเงินนี่นะโฮแต่ละถุงเงินกี่บังตัวโฮไว้สิข้อมปีไปมาเป็นอบได้หลายนะอันตันถุงเงินเนี่ย
เฮียนูดิมเสียนูดิมเป็นโฮอามันจงนิ่งเลี้ยงเงินแต่นี่ขัดหาตาโฮวินะเกี่ยเปล่าวินะเกนฮีเอ็นไว้สิคอมเปียนนูดิมอีกครั้งโนเตมอเกี่ยเขียวนะที่ถูงเงินเนี่ยเกนจีนะตัวนั้นนะเกี่ยเงินเนี่ยนะตัวเตียงตัวไปนะอารมณ์รวยหินตัวเป็นมาถึงก็ไปอุจจังอาริซาบดิจิขัดเพย์ตัวขัดกับพวกเบกเป็นตัวเบกเป็นกระเจียดงวัวเต็งอาริซาบไม่ดิจิขัดกับพวกขัดเต็กตัวเป็นเบลนี่ทุ่มนี่ลีสงจังไม่อปวนเบลไหลซ้ำมั้งอายังกูเป็นตัวด้านกิตองเบ็ดเลยกะลุงสิมะอีบังตัวด้านตัวนิกเลยปวนห้องกินเบลกินเด็กอายังอธิกากุยแล้วลูกก็จะมีบางขัดกล่อมกันแล้วก็อีเพียดด้วยจิเซลินะฮอตละกิเลนส่งอีมูมันเมลเลยอีมูมันเมลอนทุกเงี้ยนี่ตัวเลยภาษานี่น้องอมปีนะฮีเอ็นไว้สิคอมปีตุนเจียงลุงดำถูกก็ดิจิของกะลุงสิมาเอาแม่ตัวเจียงกำมังส่งเกณฑ์ลายมั่วเฮียเสียไมเคิลกำมังเกณฑ์เนี่ยเสียไมเคิลเบกมาเกณฑ์อีน่ะตัวก็เจียสุกนี่ว่าเอ็นไว้สิคอมปีปนักก็เจียสุกนี่ว่าเป็นกำมังเป็นใครหนูโหดแต่ละด้านหินต่างเป็นปั๊มหินตัวเลยฮีเสียเตะของส่งอมินะตัวเป็นเสียไมเคิลเบกเกนเตเลเสียเตะส่งอมจิเทนยังเสียไมเคิลเล็กกี่ตัวอินบางขัดสุงะต่างเป็นปั๊มสุงะอินเนวขัดส่งอมินตัวอินบุกอันเนวด้านขัดอมินตัวสุงะก็กิเลเสียตัวเป็นโควินด้านหินตัวจะกินโอ้ยเสียไมเคิลจะเป็นวานตรงมีไม่เตะวานตรงมีอเลียนเป็นไมเคิลวานไมเคิลลิมตัวเอ็มขบหนักเลยเป็นวานตรงมีน้องอมปีจีกะลุงซิมขัดหน่วมด้วยจังอาเสียไมเคิลอินส่งตรงหน้าเนี่ยว่าเสียไมเคิลโฮเวมอเสียไมเคิลเด็ดกำหังตัวด้านฮิบอ้อจีดานาจีนเกยเป็นบางจะอีทูเงินเสียลินเกียบเดี๋ยวก็จะที่เสียไมเคิลก็มุเป็นหอยดีจีนกะลุงดำล้วนไอ้ยังผู้หลักแค่ดีก็จะเป็นเกณฑ์เข่งเหรียญงำโลกเขาทางเกณฑ์เข่งเข่งงำโลวินตัวเจ้าอมมินตัวเจ้างะอีตัวเจ้าอมมินตัวเจ้านุอกตูบาคานิลีนี่จานะคำว่างาเป็นอกตูบาคานิลีนี่งานนี้เป็นทางโนบัดได้นี่หินนี่งานนี้ก็ไปจิเลมตัวนิลีนี่จานะคำว่างาเป็นโลกิหาลินะตัวกาจิตกากางกาจิตกากางเอพอลพิมีก็อภัยโตเตียงเบลกัตเตลเป็นกันุดิมโกดิมโตเฮียใจยอนขุบตวงโตเสียส่วนโตเกยโตก็เตียงเบกเตเลอีน่ะตัวเจ้างาเก็นกันหาวป่วยอีมุนปีด้านมอเสียนตุงบ้านมอเตลโลก็วันจิตกากินกันตัวอโลไลเป็นเนี่ยฮิเจลัมปีกิเซียลเวทโลวินตั้งโตเจซ่าอโลเป็นโตจิตกาตัวไอ้ยังหลักกางมาโตจิตกาตัววินตัวจังหังเอ็นเลี้ยงเบลสวกตัดนาทีฮิเวทโลเกนจิตกาเกนตัวป้าองสวกตะสักกินอตัวป้าเก่งเกสักเวทกินอหุ่งดงนงตุนละลุงดำถุงโกดิจินทุ่มไว้ตักจีตัวกะจิคิดเดียนละกี่ครั้งนู้นกะจิคิดเดียนละครั้งนู้นตัวป้าฮิข้างเกสักเลยจินเกสวกตะเฮ็ดเราดิกะฮิวกว่ามาสวกตะเวทเราดิตัวป้าฮิเราหุ่งดงตุงสักกินอจิทุ่มไว้ตักลุงดำถุงโกดิจิเกนเป็นลุงดำทุกโกดิ่งตัวน้องตัวจิสักเลยไม่แต่ตัวตัวจิเลยลุงดำถุงโกดิจิเป็นแกบางจ้าอีเกยขันอยู่เฉดด่านที่เราหม้อเกยหลักด่านที่เราอีน่ะไอ้ยังกำมังอาเป็นตู้ป้าฮิหุ่งหลงน้องตุนสักการเละลุงดำถุงโกดิจินกะกำมาลาทุ่มไว้กะหลอกฮิจังกะขันหลอกจังอาเป็นฮิลุงดำถุงโกดิ่งเป็นปัสเซียนี่น้องเด็กตักฮิดิ่งฮิจินะเกาทั้งเคียงกับผู้หลักอะไรเกยเบกฮิเวตโลอามันจงเกณฑ์กงเกณฑ์หักเราห้องเกยจงลุงดำทุกอกเดียวลัวฮิบังจีฮาเลลูยาอินะปัสเซียนี่นานาเสมินะอามาลุงตังสุงะจงนาเสมินะตัวฮินะปัสเซียนตุงกับลุงดำกกนาวเป็นบางเฮียมจิเลกูวินกูนาเดียเบลมีเต้นองฟงของจงองเซตจงว่าแม่อินะนาลุงดำกกนาดิวบางไอตานุอากขินฮิโลมอของจงองจีจงว่าแม่อายังปัสเซียนี่นะเป็นฮิเป็นกูลซาอินะเกยทุสวกที่นี่ก็จะจังมียงทุสวกฮิโลวินะกินทุสวกกระป่วนเขเจียงอีเกาทางเงินเป็นเกยจงลุงดำทุกเดียวรัวฮิบังจีนะตัวองจีเจียงปัสเซียนเด็กนาหินเตจีนะ
ตูนีกงเง็ดขากูเป็นปอลปินฮิบังนวมตะกินะหุ่นพานองเปียกูกะลุงดำมะฮีจินะโนเตตุงลุงดำถุงโกหิงตัวคิดจังนี่นะฮิดานเป็นเกนดิ้งกิลอมจงอมดิ้งเกนกิลอมเราจงอมดิ้งฮิจงนี่นะปัสเซียนินเป็นมาตุงอีตาบังอันนี้มีแต่อามาเกียงอาเจกิกนะตัวกานะอลุงดำนะอเลียนโซอมเลวินะจงอิตาเตไม่เตอิตาเตงไงมะไม่เวอิตาเตงไงมะไม่นะตัวสร้างปัสเซียนินองอิตนาเลียนโซไลวันโตคุมนุเสียมีบังองไปเลยตุงอามากุมดีงาโมในมีเตกุมดีงาองไปสุกินโตปานั่งนับปุ่มปีนะตอมองเปียเกนฮิเนงเนงเหลวตักนั่งเรียงเปล่าเรียงมาจินเกี่ยงกีอาบเซลินะตัวบังอมเซลไกเวตัวฮินะอิลุงดำนาเบลเกนนี่จิเลงตัมปีตักพัดิงอีเกนดิ้งตัมปีตักอมินะลุงดำนาคิกอมตัมปีตักอมินะฮิจงนะปัสยานินอามาสุงะเกยกันุนตักนะกิเฮลเทดิงะกันุนตักนะองบอลินะบางเจ้าซุมเลยตุงซุมเละไปอามาเทเรากะวากไว้อุ่นเป็นกุมสอมทุมและกุมเกียรซุงบางอมกะจิจังนะตัวปันตัวซุงอาจงอีดเวบางฮิตเลปัสยานินองอีดนาเป็นซานีตูนีกิเฮลไงเราไม่เตเฮบรูอเลียนสอมเลทุมอันเอวสกินะซานีตูนีกิเฮลไงเราปัสยานินองอีดนาเป็นองอีดต้นตุงองอีดตักฮิจิเป็นกะเตลจังนะลุงดำโกเราเทเราวินอมฮิวฮาเลลูยาตัวมันนี่นะปัสยานินะอินุนตักนาเตนิสิมินะองเกมินะเกยบังฮิเลบางจะลายเสียงโทสังคงกะกะปงหางทูเกนเทจิทดะลายเสียงโทซิมไงมาละเวโมนาโมลกนาจิจงเทตัวโลปอลูอินบางจีเฮมจิเลเซนเตลมีเตสังเงินกูจิวมีเตบางจีเฮมจิเลฮัมพัจตัวโลฮิวอีเวกาจิวมีไอจงเงินะเซนเตลมีไอฮิจงเงินะโมนาขุดหน่วยอิมฮีอาจีนะอเกนเป็นเกนกัตเตลจังเงินะร้อมไล่ขับทรงเป็นซิมินง่ายละง่ายซิมละซิมตัวจังอาโมในก็ฮินากิเตลรวยนะตัวฟ้ากโมนาฮิจัตกาตมานังเกยเขลหนังมาเทดีงานงบอลจินะกะลุงดำรวยนะน่ะเสพนาของกะคิดตุยลวงเซลลวงเงินนะตัวตูนี่และซอมนี่และนี่กลุ่มซุงกิปัดฮิตะเลตัวเจียงฮิตะเลตุนเบลว่าน่าจะจงอากิงไงเทโลนะก็เสพจอบางคันนี่บางพัดไตนะอินสูตรก็น่ะเสพนาของอากิเวนะลายเสียงทงไงตัวก็ไงถูเป็นฮิปอลุนอเกนถูร้อมลายขับทรงกระสิบจังนะทางมาไหมนะเกยมิโมหิงมิโมกิมลายเปอร์เซ็นต์ลัวสุกโมนาตัวมาเตเอเดนหุ่นปนาอโมสาอาสวกเป็นอามันองตันเคียนะอามาตัวกิจอมกิจไทยดีงะอามาวันโตคุมนุเสนะองไปนะเตกเตลจังนะลุงดำรวยนะเกยไอตัวบังเลียงนะตัวที่นะเปอร์เซ็นต์ตัวกะลุงดำมาหนาวจีนะตุนิตากินฮิบังไวเบียลบัวเต็งองหอมกะฮิบัวอินะโนเตนทุกิมปีนะเมลเทอูเลนาวอหิจงนะหัวเลตุยปอลปีมีเตอหิจงนะนงไปนงอวบกิมูกะลุงดำมาฮิจินะโนเตตุงลุงดำมงโกซอนฮิงตัวมันนี่นะเกยเบลกันุนตักนะองเทยจงตัมปีตักอมดิ้งมั้งองเทยจงตัมปีตักอมดิ้งนี่นะบางเจ้าเอหิลวดนาอีกิเกนจงหอยโลนะเจียงจงอมเทหิมันนี่นะบางเจ้าอีหลอกนาเตจงตุจ่าอีเกนดิ้งไอหิจงนี่นะคนลำคงซุ่มจงไปจงกำลายตะกินะตู้ปันโอ้ตูมากุมสมนี่ไล่ปะกะอินุนตักนาเตตูมากุมสมนี่และกุมงาลายเละตูลายตะกายอินุนตักนาเป็นก็เอ็ดเจียงนะโอ้ตูปานังมามินพัดลวินก็อมเทมาเมาจงลำดังจงฮิบังกันุนตักนาวหนังมาโมโตอินเนมานัดตอมเละตัวอินเนอิดมาโตอีกำตัดอีกำเปล่าดันนัดตอมกี่ขายเว้จูเอเซอิตุนจะเอ็นปัสเซียนเป็นบางจะอิตุนตุงตัวจงกี่ขายมาลายตุนอิตุนตุงของอันอาเคปมีอากุวินกิลุงเนมลายมั้งกิลุงซิมหดลายตัวลายอีน่ะตัวจังอีน่ะตุงอีน่ะในเซมที่นี่อันในเซมจงผมดิ้งอันอีน่ะอินกวนบางกวนไปเสียกี่บางเราไอ้ที่จงอีน่ะอมตัวเบียลเซมินอีดูเนยเด็กเลยมาตัวเด็กเลยคิดว่าคิดซากี่บางฮิกันนี่ตู้จึงสั่งไหนขัดดังบาลจงยังไง
ไอ้ซุงว่าปวนทำรวยจะมองอีน่ะฮิกสิดิวเป็นซงอีน่ะกะจินำนะอีเด็กกินไอ้โซอีดูกินไอ้โซฮิน่ะเป็นภาษีเป็นอาหุนาอธิเมลูดันขดาอมบิลบูเลยอีน่ะภาษีเป็นอีพัดจักดิงากิพัดเทลเวอีน่ะเกินตัวเป็นเกยไอตัวบังขดาถูห้องเอ็ดตึงตัวเต็งมาภาษีนี่น้องเบสันภาษีอีพอกโซลูกนาตึงภาษีสุงอาซาอีกิเปียกโซลูกนาตึงเลยจูปีซีก็มาดิ้งมาเด็กก็เวนซาเงียนเจลินะตัวเต็งมาบางจะเกยฮันเจียมถูตัวก็หิโซฮิโลนะภาษีนี่ตัวดิ้นหมุนเดียเกยองกอยมันเกนอีถูห้องเงียนเหลืองนวมใส่นะถูห้องเงียนนี่มีอดีถูเงียนนี่นะกิใส่เราปีตะขดาถูห้องเงียนนี่อินน้อยจงตัวใช้ลูกขดาขันเนี่ยน่ะเสียมดานาเกยวัวตัวจะอมินขัดเวจังหมายผ้าโซอิมุลูกนี้จงน้องเกี่ยวนกแมวโลนี่ของโอ้เรียนเบลกี่เรานะพี่น้องอีน่ะไอ้วุ้นหนิงเลี้ยงปาดเลี้ยงอมินคิดว่าเสียมเราเลยอีน่ะเพราะนั้นอมเทน่ะอีน่ะเกินเป็นภาษีเป็นอีพอกเทเรากุยจิดานเฮียมเมริกาอีตุนเป็นลุงดำกุดิ่งฮิซาอากำนัวมาตุงินฮิซาอานิเต้นปวนสิโอ้ยโนอีขาอาดิ่งเราบวงอีกีต่างสับอมนอนเวทเราฮีฮาเลลูยาอินเล่เราในเล่ลำเตทุปีสลัวกิสาอินชุมบังในเบอินมอโตซิรุมาอีของตวงเจียอินอีอูดอินวามาอมเจียอินอีกิเซมนาเตบังหอยเทลัวอีเมลเตของสมาร์ทเทลัวยังอีเปียกเขียนหน้าของเปียกงาของเปียกงาจิของเบลอินเยกเต้นินสงสารนี่มันเอ็นเปียกงาของอีเขียดเป็นเบลเกนฮีสะเทยเวทโลเวมองเอ็นก็จะจังเกี่ยฮัดอาจินะก็จินาฮิอุนภาษีองอีดนาเป็นไงสุดแรงลุงดักโกโลเทโลฮีฮาเลลูยานี่สิมอินุนต่างนะภาษีองอีดนาแต่เป็นไงสุดไงสุดนินฮิแรงอีลุงดำโกดิงวีเวลุงดำโกนาละอีดนาเล่าบงอีเลยบัดอมเล่าเฮตัวไอ้มันนี่นะกะลุงดำนาจะที่นี่อีลุงดำนาจะเห็นนะเอ็นเป็นตูมาของอีกำนาเอ็นแรงเกี่ยบังเกี่ยไงสุดแรงเป็นมินอ๋อตัวของเกณฑ์ของส่งจิตเทยังเกณฑ์ภาษีนงอีนาก็ไงสุดจังกะลุงดำรวยนะตูมากลุ่มซ้อมนี่แหละกลุ่มงาลายของมากำตัวควายวุ้มตัวของบางมาจิคาโคสักมาหิมเตควายวุ้มตัวของมาต้นจางมิวเนลำมวลปีของอันลุนอีโอเตลำตัวเจ้าตัวของบองมวลขตัวของตัวกูนก้าวตัวของอุยก็ไก่ลายของก็ไก่สุดจังเลยนะภาษีนินฮิสอังลามสังนะภาษาลอยเป็นองเป็นลายฮาเลลูยาฮาเลลูยาภาษีนินะภาษาลอยเป็นองเป็นลายจริงกะลุงดำนั่นดิเกนเรื่องเบลตัมจิตกาตัมเฮเสียไม่เกลเตียงหอยนะกูกระเป๋าดูกิตุตัวนูดิมโตเสียไม่เกลตะกูเตียงภาษีนหอยนาเกนกันนี่ก็จิจังนี่ดังอาตัวจะอาภาษีนหอยนามุเทเวโลไอฮิจงอาตัวปันตุนขาบับไตนาองเปียกคิดจังเงินเป็นตุยบังตุยตัวกระสวกเก่งนะกันเอวลายเป็กก็กิตุยพุ่มเป็นเสียกินเฮียอูซานโนปันตุยพุ่มมีนะเกินตัวจงอีเทนอนละเวเนวลายรัวอินูเต้นเด็กสักรวยจังตุยคู่กันตุยพุ่มเจ้าเนี่ยตัวจงเตลโลอันนี้จงเตลโลกันนู้นงเกนมันอะกะเทอีนะไอจงนะขาบับไตนาเป็นตัวตูนี่เลยซ้อมนี่เลยขัดปันตูดงภาษีอมปีนาเตก็งะเจียงเงินภาษีหอยนาเตเป็นกระเพาะจังเกินภาษีหอยนากะเกนดิ่งตำลัวอิมะไก่เตียงหงนาตุต้นเบกปันจงไอจงสร้างบ่อยนอเกนด่านตะการไม่เตเฮียนูเมขัดดินะกาแฟสตาร์บัคขัดเปลี่ยนกะลุงดำลัวอาจจะเป็นอามันภาษีอีนาเทจะอลุงดำเมเกยจงเป็นตัวระนานาเสพนาของหมอมีขัดบางเงินบางเจ้าหนัง everyday happy นะเฮียมุงเจเกนเกเนเกนภาษีเนี่ยก็จะเก everyday happy เกนจีนก็จีนอมนะภาษีหอยนาเป็นก็ไงสุดจังเกนมีนองหงนาต้นขัดปันเป็นของภาษีหอยนามุเทตายฮาเลลูยาอีวากสุกนาอีวากตกนาเตียภาษีหอยนามุเทนะตัวด้านหน้าก็ไงสุดจังเป็นภาษีหอยนาภาษีนินเกยเอเลลตักมาต่อนี่ดังประกาศตูลนี่แหละทุ่มกุมของตูลนี่แหละขัดกุมของอุยกายของอีวะลายเส้นเตองให้สักนอนลุนตูนเป็นซุมเลไปอมนากำนวมภา
เสียนตัวย่อมขบดิ้งบักอธุปีตัวจิเราอิลุงกุลดิ้งวานตุงเราบอกอิลุงกุลดิ้งอมนอนเราฮิฮาเลลูยาตัวจะเส้นดงอเสียนินองลามสร้างนี่นะเอเป็นบางเจ้ากิเส้นสางสับจีดีเฮียมบางเจ้าเส้นบางเจ้ากำเป้าด่านของมาโตตอมขัดโมโตหอยเปลี่ยนของตวงเล่งอิลุงซิมของหอยเหลวก็ปินตัวเจียงมีแนวเอ็ดใบใหญ่หม้อก็จะจังมีเข้มเปล่าเหลวเกยาเกปัดมีหิงลุงซิมกี่ตัวเจียหม้อในเละลำของตอมขัดในเปลี่ยนนินซุ่มสักไปสักของรวมเปลี่ยนเลยเป็นมีบางจะมีแนวมุดิ่งของใบมะมันอีกำของเปล่าเอ็ดแกหม้อตัวด้านที่เรานะปัสเซียนินเป็นองอีนาถูอับุลปันินไงส่วนตัวอินฮิเลงเป็นนิสิมาลามาเดียนนะปัสเซียนมินพัดเราดิ่งวงไอเตเลยบัดดังอมเราฮิฮาเลลูยาตัวมันนี่นะกะลุงดำมาเฮตูนี่นะเกาทางมะจงปัสเซียนนี่ลุงดำกดิ่งจิเลงเปลกอินกวนบางกว่าสงุปัสเซียนินตุนีตันจังก็กิเตนเรากุมซอมและกุมกุกนาสงะหลูที่นะตัวสงะกุมซอมและกุมกุกนาสงะกำเสียขัดจงบางจะเหนาไม่เตะกี้อาเนเช็ดกระปุ่มตุงอาเนเช็ดฮิตาเลกะกำปันฮิตาเลองเอ็ดนาเป็นตุนีดงเกนขัดเวจงองโกลำเทไหนละเวอินเกนอาโกโซจงฮิตเทมออินะอามาหอยมานาปีนมออินะเป็นเกนภาษาตัวกลัวชินีภาษาตัวกลัวอินอาลุงซิมละหอยอเมลละหอยนาเข็มตุเสียมชินีลุงดำโกเสียมฮิเหลงเป็นน่ะกะลุงดำโกดิ่งนักต่ำรวยน่ะกะตาเตมาของทรงไว้ของกะเจียงน่ะเกนบางเกนเฟซไทม์ของปันโหน่ะหัวมัวของอันบอลาบางลายเสียงโทของอันสิมุกะลุงดำรวยกะลุงดำจิตกาดามินตัวเจียงขัดเวเจียงเสียคู่เพียกะเกนดานะกะตาเต้นขัดเวเจียงกระทุงมันหลกเจียงน่ะโตมินปัสเซียนตุงโอ้ตัวปลาฮิเตวานกำตรงเราเดียจิดานของบุตรปะปันก็จะจังทุมังเราไอ้เกลฮิปัสเซียนทุมังเราหนูเลยปลาทุมังเราอาเกปัดคาสงไม่เตนวมอาศัยเรามีเตก็เอเจียงนะกตาเตอาเกปัดนะเกนเวมะไม่นะตัวเตตุงปันนะต่อมินเป็นปัสเซียนหอยนาเตมุโตจีนี่ตัวด้านเฮนะปัสเซียนินเป็นเกองอิดนะเป็นไงสุนินฮิเลงลุงดำกลกเทเราดินมุนะองตุงสักนะกนุนตากนาเป็นขัดองเกนไลน์ยังไงอาลาวหวยดินมุนบอกจะสิดิงซะเส้นเจียงก็เปลี่ยนตุงกิปัดก็อมก็เทเป็นตูนี่แหละนี่กลุ่มเฮียมขัดอินะกูอากจงมาหินะมาวมละมาอากจงอินะเกนมาวมละมาจำพายละมาสเกนเฮนของไลน์นะตัวสเกนเฮนแต่เละอากลุยตัลของอากลาของเค้กตัวเวเค้กตัววินตัวเจียงไอ้ก็คบตักกมุจังเจ๊จิดันเดี๋ยวเกินเป็นซุ่มซงหม้อกันเหนียวไล่ซุ่มซงอินตัวจังอีสามพิเตขัดอีอุเคนบุกสะเคนตันอุขัดลูนอาจิตัวเป็นเกนอนุเคียงอีองจุยสักินลาเกี่ยบักละลาวก็จังองจุยสักินลาจีนะอีองจุยมันดีตรงเกนเปียอินอนุเตเปียอินสะเกียดตัวลาสะเกียดตั้มมาตัวเป็นสะเกียดเปียอินตัวจังอามาตัวไปนะมาววมปนาเป็นจิงตุงดิ่งนะอักขบตะกาปัวตัวจังอีตุยมังเป็นมาววมและตุยมังเป็นอามาวีต่างพิลัมปีขัดมินอายังตัวต่างพิลัมปีสังตัวหลูเจ้าตอนเลจินอันไหนโซ่เจ๊จังตัวหลูเจ้าหลังปิ้งกี่คือตัวเทงับก็จังตัวต่อไปตัวจังตัวอีหลูเจ้าอาจิขัดนะอาจินะตัวสุกินตัวจะมีหลูเจ้าขัดอากาศตัวอภิษลานดานเห็นตัวเจ้าตุยมังก็ตุนเจ้าตัวนี้เป็นสันนีนี้เจ้าตุยมังก็ตุนเจ้าเป็นนี่ตักลำในทุ่มสาตายมั้งนี่ตักลำในทุ่มสาตายตัวเจ้าฮิตามเรื่องละจิงจังซันเดฮิไลอากันเปียกดันดิเซนปีเวทเราดิจินตุยละจิมขันลายจิมขันนินบางเฮเลเจ้าสวกนุ่งเจ้าสวกินะตัวเจ้าตุยมังลุยตัวตายสุกตายสุกกินะตัวเจ้าตัวตุยมังลุยดุงตัวกระตุนเจ้าอุดบางส่งกี่ไปเทเลเวมออุดบางกี่ไปเทเลเวนะตุยจิมขันไอเจ้ากี่หาเทเลเวองนกเจ๊เวเจ้าตัวเจ้าห่วงจิงมาลุเขียลกตุนเจ้าตุยมังเละก็ขวเกี่ยวกับนาลุเขียลกตุนเจ้าห่วงจิงตัวเจ้าไปตัววินตัวจางปีกจิวตัวจางปนาอี
มัวกะตรงนั้นดิมอลำปีตัวเตียงเป็นตัวหลายเป็นบังหุ่นเฮียมจิเลบุกิลาอินบุกิลาไหนลวินเบียร์ซุงกิบาตินบุปากจิเจจางบุอปากจิเจลายตะขินตัวจังตัวจางบุปากจิเจนะตัวเละตัวเหม็นนะจิไม่จังตัวกวจูอินเอ็นละตัวลำกิตอนงี้เราเหม็นนะจิมินลำปีกิซงเทนอนเนี่ยเป็นเราเหม็นเตียงนะจิมินลำปีบิงจิเปตัวจะกิมุเทงเนี่ยนอนเป็นเราจิงจิไปจังตัวจะกะกาลบ่ไปเพนกะกาลบ่ก็ไปเพนตุยการเพนน่ะมาก็ไปเพย์วอลเล่ซามเปียอีปักกินเปล่าจะกินเตบุกะฮีจินตัวเต็งอมตัวเต็งข้อสิงเปียตุเจ็บอันหวนดิละฮิเทนโลบังมาละกิโปโลตัวจะเกียกจะเป็นกะอักเต็งตัวลูนตัวอามาละนาวปังลายตัวจะฮิจาอมินะตัวจังตัวลุยตัวนิตากในเกียรติคงซาดินห่วงเมียบักหัวจิงจิบบักกินตัวจังวันจงบังมากิมุเทโลจิงจิบไอจังฮิจาตูอินกับวันตัวจงกิเห็นเวทโลเวกกับวันพวกนะตัวจงกิเห็นเวทโลนฮิจาตูอินอาหัวหนูเป็นกะอ่างตัวอินอามาละเนวไรจะตัวจะก็อมเละจานบังหุ่นจังไอเดอันไอละกินเทโลเวจะตัวจะจิงจิบเปียอมก็จังบัวตัวจังสวงตั้งองกิเทเจียนอากับตัวบังตัวอามาตัวบังตรงอมเจียนตัวอาบุกเป็นองกิหดเจียลายตัวลาวตะลาวกุยจีกุยจีเดียอะไรจีจินตัวจังหัวกับกระนาวปังนู่ละอาลาวดิ่งลาวก็จังไงฮิจาปมบิดเบดินถุงเงี้ยตัวป้าน้องสวดตักสักตุกมาเลยมั้งตัวป้าจิงเจียงเงี้ยนะเบียกินะยิงสังตุงเงี้ยนะดาลขยันแรงตัวดินลุงเบียกินะลุงดำถูกโกดิจิตัวของปะเซียนถูมาขัดจงกิเทเลยจังบาเจกำเจียมนะของตัวปะเซียนลุงดำมาเดี๋ยวของสายเราดิก็ยาอีน่ะไปตัวฮิโลตัวตึงอมินตัวจ้าพี่ลงกิเทยันกะหิขององค์กาบเจียนตัวจ้ากะลูของข้างในเวตัวป้าเก๋กุยจีดิจินจานละสอดจิตกาสอดอีหลับจังหมออินตัวเป็นตัวนาวเหงียข้ามนาวเหงียกับด่านของกะเกยวอมจิเจนนูมินนี่ดังกะปาเต้นโลเกจังอเกนแต่อตัวคิดใกล้เวจินหัวนูจงอลาวลุดาเนี่ยลาวล้วนกันแบบเผาเวทกันเผาเวทเกี่ยวองพุสนักกำจงพุสเวทกันจินหัวเวอบิละเผาเวทกันองกิตัวขายแต่กันจินกันอามาอีกด้านเดียนะองตัวดีด้านเส้นจัดงอีกอย่างอากับตัวบังตัวจังตัวเลยพี่ลงกิเทกีแดงแต่จงเป็นฮีบิลข้องข้าวัดอินนาเอมอนาอินตัวเป็นอามาเป็นอาบูกุหอยตะกาละวินตัวสิงไม่แต่มังอิตมเจียงตัวอาวมอาสาบางใจสิงต้นอาวมเตเบกโตอาอูมวยเจียงตัวแต่ข้ององปุกนังอินไอเกี่ยนเป็นมังตักบาข้างไงจีนอายังปัสเซียนินตัวทุ่งเน็ตนาแต่ปัสเซียนินร้องเงินตัวลายตักจิเลมเป็นเลยตุ้งปัสเซียนเปียงทักจิตทดายนะเป็นกนุนตักนะเป็นซุ่มจงเทยจงมูเสียลของน่ะตอมกายตัวอะไรอุ้ยเลยอาบแบบเราเสียลของกายมันก็เป็นนะเฮียกระปูดาเลียนแต่ปอดเป็นกระปูดาเลียนแหละอุได้ใครได้เสียใครได้เป็นกันนุงสุยไรนี่นะเกณฑ์อาเซียนอัตงานนี่ก็จะมั่งอามากตัวหายจินะเสียลของกายก็เป็นเสียลของกายก็เป็นตัวด้านหน้าหินก็เกณฑ์น้าบางยามจิเลยเลยตุ้งปัสเซียนอีพกเวทลกลายตะกาเลยตุ้งซุ่มและไปตัวอีบวยลายตะกาจงปัสเซียนอีจิตะกางอีจิเป็นเต๋อไกเวฮาเลลูยาตัวหินะอินุนตักนาเป็นไอ้ขุดสุงอมเวทโลมออินุนตักนาเป็นไอ้เก็บเทอีเวทโลปัสเซียนสุงโลบวงอะอินุนตักนาเป็นสิงเจียงบังเปียงดิ่งมาต่อตูนินนบเหียมดาเหียมกะตัวดิ่งเตนังเทปีโลอมโลเกยทุยโลนังทุยเห็นผ่านัสักบังหงตุงสะโกฮาเลลูยานี่สิมินอีตัวถูเตะลุงดำอีกเทดิ่งทุปีฮาเลลูยาอีนะปัสเซียนองอีนะแต่เป็นกังไงสุดจังนะลุงดำกลกเทเลวนะกนูเปล่านะกิโฮเลวเป็นตุนกนูเปล่ากิโฮเลวเป็นลายเสียงโทบึกกิกูเมกนูเปล่าว่าลายเสียงโทบึกกิกูเมน
tu ka sung bang zo hang alien li na sunga thu nu mei gilo koita Herodia ya tôi tang thu pen kau thang to ki kumina ka gen na bang hiam chi le pasian ni na ama it na te sang thei dinga lai siang tho te ni simina le tung thu te ki kum lo dinga lai siang tho thu bek bek ni sima kanu pa wong ki kum sakina me se ki khak le ong jong tua thu nang na te nai na chi khonga ki ho zelina kanun tak na pen le tung ading in pen ken van gam ma lep dan in tua ding hallelujah ina pasian ina tu ni tan chiang kanun tak na te ong ke mahi manina kalungdam ma hi china no te tunga lungdam na gen khak zo lo ding lungdam na pen hi lungdam na pen bang to alien pen in lak heding hi hiam chile pasian mi siang tho te an wang na lo pen hi thei lo hi lungdam ko jing le ni ta kin lungdam ko ma hang thu ngen ma hang lungdam ko ma hang a hi zong na hi i lungdam na pen lian lo ma mai nan manina ami siang tho te an wang ni china kanu paun ki thukim ma mai na ka om na teu to pan hun lem tak pe na tu ni na November khani nga ni na nuam tak nong jang sakai manin to pa tung lungdam ka ko hi hallelujah ina tun la khat kalom ta tengun mo ko lom ta tengina la khat lom te om ya le ina kalung sima la ong suak ma khat lang sanunge
na kay hun abay na ding ina pasien in ong khel tung la ya sun le zana kala sak sak khat pen hi sangam pa tho tuang khinga ka nge na mo ina amanong sak sak le china jaisu min to asam hi ni na ang lim chi to thala khom ni to ba min thanai ta he Okay. In tuni kahulu ihud ben asa hoen na tel siam lo chin ahi zong na tam athupi teng apai aman hitai manina ahi zong na tom chik khat kongel lo ina kalung kim lo dia ite hi pen leitung mit to leitung chila sa to hiding hilang pen hak sama ma hinapin pasian in leitung kanun tak na sunga pen ama sanga na khat zo zo pen
ทุพิสักดิ่งจีของเลยลุงเก่งงออามาพอกเล่าเลียงอากมดิ่งเป็นปัสเซียนได้แบบเราฮีกุมนี้กุมขัดซุงอินเป็นกสังกรรมกันนูเต้นกุมกิจมบังอาฮิจงตัวตุงต้นนะลุงดำกูดิ่งจีเล็บเปียตนาฮิเดนเสียนนาสีนาตัวฮิเดนปัสเซียนนาคนที่แต่ลุงซิมเข้มเปตัวฮิดีเลียนปัสเซียนเป็นตัวเป็นสัตว์เลียนเลียนเนี่ยบางยามจีเลนัตตาพิลดิ่งนั่นได้ยาเล่นสัตว์กุลฮีตัวฮักสัตนาสุงปนาปัสยันเป็นตัวนี้ทุพางปีอาเอ็นขัดเวเป็นตู้เป้าที่ฮักสัตนาเข้มเปลไปเขียนสักินจิตเฮียงปัสยันเลยตุ้งอินุนตากสุกินปัสยันเลยตุ้งฮักสัตนาเบดิงเลยตุ้งอุกุมฮิโลฮีตัวฮักสัตนาเตกิมันพวกปีดิงจิโซฮีเอ็นขัดเวเป็นกินส่งตัวเป็นกระเตลนาสอดนายโลฮีเอ็นขัดเวอีบวกฮักสัตนาอินควนสุงะนูปากิลกะอิตาเตลกะนปัวฮักสัตนาเป็นขัดเวอุไปเขียสักินจิตโตปันตัวไปเขียดิสอนเราตัวฮักสัตนาเตลกะอามาตัวอมขบเจียงตัวฮักสัตนาเต็งกิโซเทฮีไปตั้งเปนาคิมูสรักเนสักเบนังกูเตเป็นปัสยันตัวเมลิปีปันองลักเฮียนจิโลตัวเมปีโตกิเปลสักินจิเลจงปัสยันกิเปลสักเทอายังตัวเมปีโตปัสยันอมคอมิซาปัสยันไอตองอมคอมเลยมั้งเลยตองอาเซลเดเซเดจานับปังปะท้าวตั้งโตกิกาเพียลจงอาตัวเต้นหนังจงไงเราดิ่งฮีบางฮานังเงียปัสยันอมฮีตัวนั่นเทนากันเลยมั้งมีเงียเสียดเข้าไม่นาฮิไม่ตัวมันน่ะตัวตุงตัวน่ะกระเทกกีมาสุงะฮีลุงดำกูดิ่งเป็นกีลำปนาเป็นฮักสมามันน่ะเป็นอายังกับปูกับปากระคันกับปูกับปาอีนุงที่กระคังหุยกระสูดเจียงน่ะเป็นกับปูกับปาเตเป็นโดยไอโดยเบียสูงสวงบุลสิงบุลเบกเงียที่กับปูกับปาเตเป็นกับปูดำเขาส่วนบางเป็นขุดลำเอ็นเงียบขุดลำเอ็นจีเป็นโดยนะเสพีตัวสุงปนาเป็นอัตตากับปาตุงตัวน่ะเป็นตัวคังเป็นองกิลุมเลสักไอมันตัวมาจงเป็นกันลุงดำนาเลียนมาฮีตัวมันน่ะเลยตุงกันนุนตักสุงะก็ขังนูตัวกิปนักกันลุงกุลเป็นอินกวนคริสเตียนอินกวนฮิกอุดเป็นเลยตุงนั้นนุนตักสุงเบกฮีอินกวนนั่นได้ดีวันตุงะอินกวนเจียมนอนเราดิ่งฮีเลยตุงอินนุนตักสุงอินโมกุมสมสยิสุงเบกะอินกวนเป็นสอมทุมเลลีอีพักเดนาเลเบลตัวเลยตุงอินนุนตักสุงเอ็นบังหลอดีฟิลิปปินส์เลียนเนวเลียบังจีลุงดำต้นตุงจีฮีตัวลุงดำต้นตุงเทนดิงาเป็นอิสุงะคาเสียงทวินัยกูละตัวไม่นี่นะตูดกุมมินเป็นนูเตเลตัวเตบังอินคาบับไตนางะนูเตบังเป็นเกลัมเอ็ดสางาเป็นนักข่าวโซเอโมโอเกนตัวด้านที่เราเอวสีบังอาเป็นกังเงียตูนกังยิลนาจีนอากิลนาเป็นตัวเลได้เล่นพวกไปปีนึงเจละอุดตัวเราพมอกเกษนปีเล่นเตจีไอ้จงอาเป็นอามาเป็นอารมณ์เตตถูกกินสักการนับวยลัวตัวกิลนาเต็งเข้มเป็นตัวตั้งจงปัสยันดำนางเปียตัวมันนี่นะปัสยันินกระทุงเอ็นนะกันเหนียวตุ้งปนักกันลุงกุลเป็นโตมาตัวนี้วานงำเล็บเป็นปัสยันองสินสักอิมันเนี่ยตัวเป็นโอเกินปัสยันตัวถูกเงี้ยเงี้ยนี่กังอาเจียงลุงดำกุเกลียงเกินจีนักกีมาสุงะมีคุณตำปิตักกิดองกิดองนี่นะตัวไม่นะปัสยันลงว่ากันกับเบลดิ้งอมเราฮิเลยตุงเฮานาเตตัวกมอตัวเอ็กซ์เดนไลบางอินบางแห่งกับลุงซิมังสวกเป็นโอปัสยันินเป็นอามาสางากับลุงกิมจอกดิ้งนาขัดเป็นปัสยันเพี้ยนเลียนฮีตุนจงเป็นกูทางบางเป็นกับลุงกิมลัวอินาเจียกิเกอินพิงากกูทางอินกับเกอินาเขียนประมาณเศษดิ้งจะกับลุงกิมมาเป็นกับลุงกิมมาอะไรตะกินปัสยันนุ่นตากนาอาวากนาปนลักสักเดียวตัวมันนะเลยตุงอินุนตากนาสุงะนาสังกรรมตัวกิงาเกนนานูเลนาปาตัวกิงาเกนปัสยันตัวนักกิงาเกเลนี่ขันนี่เจ้างวานงามะฮิกตาฮิกปาฮิจิเทยนอนเราดิ่งฮิเตฮิเลยตุอิจิเทลายกีนี่กิงานี่ปัสยันตัวลุงดำนี่จีเป็นเกนตุนะกลุงดำนาอุเป็นเลยตุงจิเลสาลำฮิโลเลยตุงเฮานาสุงเลปายลำฮิโลวะปัสยันองอินนาเลปัสยันหอยนากมูนาฮิวจีเป็นตัวองเงียนหิตัวมาตัวนี้นาฮิตางไปคมตัวมังลำปนาเมลเทอุเลนาวติงจงตัมปีตะกสมุอาสลมลำเตจงขนขัดกงมัว
องไปเตะเข้มประจงนักพิตรกันกันลุงอุดามฮีMC ลำจงหนขัดกับสมัวกันเอาเตะคงจงเกนตะกี้ลำคงจงกับสมาไอจงอินไวเลยจวยเสเลยตั้งให้มันตัวเป็นนักเข้มเป็นกับเตลเซียมาตัวเตลเซียนี่ปัสเซนข้างไปคิดให้มันกันลุงดำฮีตัวมันเนี่ยฮิดานังอวบองไปมีมาเข้มประตูกันลุงอุดามมาฮิจิเป็นอันนี้เลยนางเงินเกียกนัวมีอะตอมนะบงเละอากิบอลฮีมันนี่ตัวเป็นนังอิลวาตักมาวันฮีเป็นกับลุงดำนาวฮีปัสเซียนตุงะปัสเซียนทัวจอหางเลียนทุมันเองงานะตุยเลขาตัวนั้นสวกกิเกลวันตุงามนตุงเกดิงจีฮีตัวฮีมันนี่นะฮีตุยเลขาตัวสวกกินักตาตึงินอันเอวตึงเอลบังเป็นตุยพุ่มนวมอายังเกินนายเราเกเด็ดลายตะฮีตัวมันนี่ปัสเซียนเป็นกันกวนสุงวะอามากุบนาสุงะเป็นนวมตะกะลงส่วนปีอาตุนี้เจียงลงมาไก่ปีเป็นตัวเป็นลุงดำโกโลเทกะฮิมันนะตัวเป็นลุงดำอโกฮิสองจีเป็นปุลากิงตัวมาตุนี้นะอะตอมนะเป็นเงียนเยลเงียนเสียมโลจดิกะจังนะขันมุนตะก็อินกวนปีจงลาซาติกะจงสันยังไงมาอินขันมุนกาโตแหละตัวฮินะอันเป็นอลิมเทเป็นเรื่องเนกสักเลวจินเฮก็ขันมุนตะลากะสักเขตเจียงก็ตุนี้ตากะลุงดำโกนาอุมออินฮิเป็นบางเฮียมกระตาเก็บปิวจิเลมเป็นตุยเลขาโตปัสเซียนงามอิตุนนาดีงาเป็นปัสเซียนทูโตอินุนตาเกลวันตุงงามกิตุงเลาดิจิเป็นกะกามุตงเงียนเสียมโลกเฮมันุนะอาลาโตตัมปีตักเอ็กเซียนกงเปคินัวกงจะสักคินัวให้ตุนะอะตอมนาตัวโตองคุบดิงฮิวจิเป็นตุเนียฮิดานาปอลปีมิมัลกิมินเนกเลโดนากิปันฮีนาบังกิมานุงปันปีนานุงอ้วมนาวนุงกิทัวปีนาวเลฮิดานาบางเจกันลุงดำก็นาวเป็นนกเต็งมะมาอินองทุปีสักนะฮิมันนักพี่ตัวกันลุงอุดำพี่กันลุงอุดำมะมาฮิจิเป็นองนาเตปเตสักุนตัวมันเด้งเจงอินซงเป็นอลิมเทเป็นเลกิลวัดเทเป็นดิ่งนั้นองเน็กสันดิ่งนั้นตัวจงคงทุ่มลาฮีตัวปันองไปมิมัลกิมตัวปันทุพางไปตะเกตตาเฮน
ka to so kite pasyan gam sum dau te ingwa pasyan chona kap to pa sya to ta ta so te to pi ka kamarwa le nak pi takin lungdam hang elek chian ma mai mate tuna pol pi lampan upa zayon thangkam kap asam hini na tua aman chiang ina sia khop thunga sangna atop na an kuanga ding to hi zongina sia khop in ngzom to suak le chi jesu min to asam hi pani le hale tuni topan thupang piena leitunga itopa kamal tang tungina haksan na thua nga le sa tampita komina topa khema tampitang mun tampia atun kom palaka tuni na topan apu sa pol pi mi te jongina hilai taka om thu mi khem pe amba biak piak na nop taka be thak sak bek tham loina lungdam ko biak piak na ongjang sak tuổi tâu pa tuổi lungdam nan khat be bek pina khut beng je phot ne le lungdam hoi tak tak hi ei kiang a jong tua pasien kamal hoi lu nam jo atung thei ve ve hi tuổi chia na hi dan hun hoi nga lai teng pen ama lungdam ma ding chi pen tunia lungdam ko upa nang khan thang ten kwan mi sen der thak ten kwan pen tu chiang tâu pan in pol pi thu tek la ka jong ama tâu pan pol pi in pasien le pol pi tina mi te ringa limpa suak zo di za chiang dong na tâu pa ong koi sakina ham pha sama ama ing ong thungen teu ka ngai se chang lam thanga pe ma ing ke bang mo in ei lai ta ka nu le pa ten jong de ka thanga ma hiam chi le nu pa hoi ki sak sem na in ki ngai sem na chi khong mo pian thak pa ku li tôi chăng à gì thế không in hội ông sắc xem khol kia rồi gì thế hội sắc xem khol kia level piang thắc lô chị nãy bàn mò in ba hiếm chị lệ in pasien thu sung á tua ki xem na hội ki sắc xem na chị pen tu ni na in tek te tu ni poi la te tung to na tâu pan man quân tu na xem na mukhe ka man nak pe takin thang an por pi mi khem pe ten yong tua pen nak pe takina nếu chỉ khát in quân sung ngam poi na dum le pen o tâu pa kisah mangai ci pen pom sak ding na kewang tua nak pe takin ma in kwan tung tang pan chem te ma ing to khi chang por pi sungai jong koi ya zo mi sunga pe lungnam ko na tâu pa tu lungnam ko na chi tam sak mina tu lai tak tu ni ya lungnam ko na pen ming lam pat en ni chi leng pen bang hiam chi ding lo tak ki bang ayang ken pen in hen ken hin lo na tâu pa mu na pen tu ni lungnam ko na pen tâu pa lungnam ma lungnam ko na ding u ming za tôi pai tak chiang a seo wan ten na nei tek nang nam khat pa nam bang za chiang dong chi leng mo to dan bang hele pen ama pen nam pa som kho ki di u mo kai ve bang chi le ming lam pa na mu thei ding tua hang gwal zo na chi lo wa om na la ding lo kom khan la ka lungdam ko na chi pen to pa dei tak lungdam ko na hi chi pen ke bang lungdam ko na asit vi ve hi hang ama wa pen thanga pe umai ng tau palung kim ma di ubing in hirana kong na ka law ke so dong lo ding mo in lungdam ko na chi pen denga amao ngen ma banga pen ken tha ka nga ma pen philippine li aneu li na sunga so tak polin tâu pa tung lung nam mun kong chứ bằng lung nam mun đã chỉ lại xiang thầu
เอ็นเป็นมีแค่เป็นกิสิมีไอ้ยังตัวโซลตากป้อนตัวจีหุ่นไล่ตะกินเป็นอามาเป็นทงสุงอ่ะไม่เป็นสีกอลกิบุลหำทักษณะทงสุงอ่ะไอ้ยังตัวเป็นอามาทงสุงอ่ะห่างอ่ะตัวอ่ะน้ำมุนทงไอ้เฮียงอ่ะตัวปานอ่ะเป็นจะมาลุงน้ำไม่เชื่อน้าลุงน้ำมุนทุ่มจะลุงน้ำมุนจีไล่หักให้หมอกี้ตัวไอ้เจ้าอ่ะตัวป้าตุ้งลุงน้ำโกนายจีเป็นอาหุนอามุนเลยฮิลาวะตัวปันลุงดำหนังเปียกคนละโกนายมาบางในตัวนี้นะลุงดำโกตีนกวนเป็นหำพาสมามาอิงจงขาละมาเอ็นหวยสมามาอิงตัวด้านนาเป็นอามาคนด้านมาปอดปีบุบทุ่มมีแค่ปตัวปันตัวมาลุงดำโกอามานบสักนาลุงดำโกนาเลยตรงนู้นตามนาตะกี้เราว่าอามาตัวลุงดำโกนาเบียกเปียงนาอันนี้จะอเปียงบังตะลุงกินจนตัวปันผ่านไปตาเห็นอินองเงินขลังหอยเราเทมันนาตัวเกยตุนีปอดพี่อินาฮิดานาปอดพี่บุบลุงดำโกนาอันกว้างองลุยเตะปอดพี่บุบอันนี้เอาเลี้ยงในลุงน้ำละนายนะเจียอีจัดเงี้ยมาบางนะตัวเปียงในในดีงาอินเสียคุบสักจำนวนเจียนะเสียคุบอังกาตัวเอลลาอินเป็นในนมาหนูไปนะอีดอกสากเลยมั้งตัวเป็นปอดพิบุบอันองวางนาปอดพิบุบอันเอาเลียนนาอิลุงดำมานาเมลมุทีเดละเข็นนาฮิจิเงินนั่นไม่ลุงดำลุงนำโกเบียกเปียกนาเตฮิตันเจียงกัวโซปิโตปามินชนะทางตาเฮนอุปานังขันทางเต็นกวนเฮียอามายาองดิงอุเฮนละมีปีเวกแขมบดิงเต้านี่ลายเสียงโทตุงต้นทุพเปียกนาอินดีงาตัวคิดเจียงอินะอีปอลปีสุงะอามาอินกวนมาบังอินะลุงดำโกนาอีปอลปีอากิจมไปสวกนาดีงินะตัวต้องถูกเงินดีอามาอินกวนทุ่งเงินนาอปุลักเลียนุก็จะเข้ากิเลสขอลเก่งนะลุงน้ำเกาหนีเห็นลุงน้ำมีเกาปีดิ้งนาวปังเตอินกวานุนะปัศยันสุงอลุงน้ำตนตุงอหิเทนาดิ้งูอากิจมไปสวกอหิตนตุงนาดิ้งูข้าเสียงเท่าเล็ดส่งอ่างเตียวอากิจมไปสวกตนตุงอหินาดิ้งลุงน้ำเกาโกมินาทุพายเปริอาลาเตนัมบัดซาเลสอมนิเลกิยัตตุงตนอินะทุพากิเปียงนาซิมนิงอินะนาฮีนานาบอลนาเข้มเบว่าเจสูมินจังอินะปัศยามินท่านาดิงนะนาฮิวนาจิมาบังอินะกลาติไลเซนโอเลียนกุกันเนวสอมเลกิยนาโตขบดิงเฮียงโตปาจะตักินามาทัวจุยมีเข้มเบทุพางะมีอหิฮีนาขุตโตนาเซปทมันนันเดิงนาลุงดามินนามาวังดิงฮีนังมาอินสุงานาจีอากาพม่ามาเลงวิโตกิบังดิงนาสบวยกิมาอตูนาตาเตโอลิฟโนดองฮิลเฮลโตกิบังดิงอุฮีเอ็นุนโตปาจะตักมีตัวบังอินทุพากิเปดิงฮีโตปาอินไซออนปันินนังทุพาหงเปียเฮนลานันุนตักสุงตอนตุงเยรูซาเล็มนบนามุตาอินนาตูเตอมุดิงินหงเสียมเฮนลาอิสราเอลเตตุงะนบนาอมตาเฮนกาลาติอาเลียนกุกอเนวสอมเลเกตนาโตอิทุบเปียงนาคุมนวมหังโนเตเข้มเปตุงะอิโตปาเจสุครีหงเอปีนาทุพาหงตุงตาเฮนมีปินอาเมนชินีอีเวกินา
ลุงน้ำโกปีคอมีนะอามาวเตลุตุงะขุดอังเทเตนอิงอดิงอะตอมนะอาเมนจิเทติงกันคุมนิงทุงเงินคอมนี่ฮาเลลูยาโตปาเบเซียนนังมาตุงะลุงดำโกดิงกิโลมฮีบางหางเฮียมจิเลโตปาเตโตปาปัสเซียนเตปัสเซียนนังมาโตกิบังกัวมาอมลวินโกเตนุนตานานิสิมกันุนตานาวัชุพาองเปียเบคิโลวินตอนตุงนุนตานาดงโตปาชุบองเปเทตอนตุงนุนตานาองกวนลุงดำตอนตุงนาองเปียโตปานังมาเบกนาฮิมานินนัดตุงลุงดำชูกตากาตุนีเฮียอุปานังคันทังเตนกวนลุงดำโกเบียเปียนาเตนองซันสักมานินนัดตุงลุงดำชูกงโกพาพาอุฮีปอลปีสุงลุงดำโกอินกวนมิมัลองกิซอมไปสวกสักินลาลุงดำโกนาโอโตปะขันโลนังตุงสักตาอินฮาเลลูยาอาเมนโอโตปะบิสยามาอินกวนอันเอวเป็นปันเลียนเป็นดงโตปะนังมาสุงะลุงดำตอนตุงอินส่วนอินลุงดำอินซาดินลุงดำอินจิงสังอินลุงดำนิตากินลุงดำอินโอบังหุนอะลุงดำตอนตุงนาอกิซอมไปสวกดิ่งอินเจสุนังมามินตอามาเตชุพากับเปียวฮีฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมน Praise God Hallelujah Amen โตปาอนาหอยลวยฮีโอโตปาตุนีอินโอโตปาวิเซียนกันุนตานะกัมมิมาขัดเจียดวะซงโอโตปากระดำเราไล่ตะกุสงอมดิ่งฮีหักสนากระตัวไล่ตุสงอมดิ่งฮีฮิมาเลโกเตโตปาวิเซียนเจสุนังมานะฮิมานินนังมาตุงะบังหุนอะบังคิมะอาลุงดำตอนตุงนิมิมาขัดเจียดทุพาองเปตาอินโตปาอามาวเตลุงดำโกเบียกนาองลุยฮีเนตากอันกวางโตปะอมคมกะฮิวาโตปะอันเนขินจงอมดิงฮีอันเนลายจงอมดิงฮีองฮิเตเคบชุนวมเบียกนาลุงน้ำโกนาอันกวางอหิมะบังอินอามาวเตนกวนอาดิงอากิบนังมาชุปาเตเฮียนลาอังะลายดิงเตวมวกนาเนตากันกวางสวกสักินลาอาจังดิมิมาขัดเจดาดิงตักสาขาจิรนาดิงชุปานุงเปสนาดิงเลโกเตตุงะกะเวเคมโบเตตุงวัวอุปานังคันเตทางเตนกวนตุงะอหอยโตตุงปะเซียนนามินทางเฮนลานังมานงอินนานงเฮปินาเตนามิเซียงโนเคมโบเตตุงะตุเลตอนตุงอินเยซูคริสต์มินตองกิซอมไปสวกตาเฮนอาเมน